มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวเปิดเรื่องมาเป็นวันแต่งงานของซูเหยียนลูกสาวคนที่2ของสกุลซูหรือนางเอกที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับรัชทายาทพี่เขยของตัวเองหลังจากที่พี่สาวเพิ่งตายจากไปคนที่มาร่วมงานกำลังเมากันอย่างเมามันว่านางเอกเคยเป็นคู่มั่นของหนานชวนอ๋องแถมยังเคยหนีไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งคนเมานินทาหาว่านางเอกเป็นของมีตำหนิรัชทายาทต้องลดตัวมารับอะไรแบบนี้จนพระเอกที่ใส่หน้ากากมาร่วมงานทนฟังไม่ได้ลุกมาอาละวาดพังโต๊ะ2คนนั้นทันทีกล้าวใจมากพระเอกก็คือหนานชวนอ๋องวี่เหวินยวนบุกเข้ามาในห้องหอที่นางเอกกำลังใส่ชุดแดงนั่งรออยู่มาถึงก็บุกมาหาเรื่องนางเอกข่มขู่ถามว่าใส่ชุดแดงเพื่อรัชทายาทวี่เหวินอิงเหรินหรือกำลังรอตัวเองอยู่กันแน่พอนางเอกพยายามจะหนีก็ยังตามมาถามเสียงเย็นว่าคิดจะแต่งกับตัวเองไม่ใช่หรอแล้วมาเข้าหอกับคนอื่นได้ยังไงทำท่าเหมือนจะเข้ามาจูบที่แท้2คนนี้เคยเป็นคนรักเก่ากันพระเอกบอกว่ามาพนันกันดีกว่าว่าต่อไปนางเอกจะต้องเป็นของตัวเองในที่สุดจนนางเอกทนไม่ได้ผลักพระเอกออกไปพระเอกก็ยังอมยิ้มเดินออกไปบอกว่ารัชทายาทรักพี่สาวนางจะตายไม่ต้องห่วงว่าจะแตะต้องนางหรอกให้ทำตัวดีๆรอวันที่จะมารับดีกว่าบอกสุขสันต์วันแต่งงานแล้วเดินจากไปท่าทางแค้นส่วนนางเอกได้แต่ร้องไห้ขอโทษพระเอกอยู่ในใจตัดภาพมาเป็นนางเอกยืนคุยกับรัชทายาทในห้องหอที่จริงการแต่งงานนี้คือความปรารถนาสุดท้ายของซูหวานพี่สาวนางที่อยากให้นางเอกมาช่วยดูแลอาเฉิงลูกชาย2 ขวบที่ยังเล็กรัชทายาทได้จดหมายอีกฉบับจากซูหวานที่เขียนเอาไว้ว่านางรู้ดีว่านางเอกคือจุดอ่อนของพระเอกจะให้นางเอกมาอยู่ข้างกายรัชทายาท5 ปีหวังให้กองกำลังของพระเอกช่วยเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้รัชทายาทพออ่านจบและสาธยายเสร็จก็เผาจดหมายนี้ทิ้งไป10 วันต่อมานางเอกกำลังนั่งอ่านจดหมายที่พี่สาวเขียนไว้ให้เรื่องฝากฝังให้นางมาช่วยดูแลลูกชายเพราะรู้ตัวดีว่าป่วยหนักจนมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานพี่สาวกลัวว่ารัชทายาทจะดูแลลูกชายไม่ได้เป็นเรื่องเดียวในชีวิตที่นางอยากขอน้องสาว5 ปีให้ช่วยดูแลปกป้องอาเฉิงจนโตพอเรียกแม่ได้เป็นความปรารถนาก่อนตายนางเอกอ่านจดหมายไปก็ร้องไห้ไปด้วยความสะเทือนใจ5 ปีต่อมารัชทายาทขึ้นครองราชย์เป็นเต้แต่เจอกบฏจากลูกกัวกงกับท่านอ๋องทั้งหลายจนวังตกอยู่ในอันตรายนางเอกเลยให้คนไปส่งจดหมายหาพระเอกบอกจื้อหลานสาวใช้คนสนิทว่านางเตรียมตัวสำหรับเรื่องเลวร้ายที่สุดแล้วที่จะไม่ผิดต่อตัวเองแล้วก็ต่อพี่สาวทั้งที่ข้อตกลงระหว่างพระเอกกับเต้ก็ใกล้จะครบ5 ปีแล้วเต้เองก็สุขภาพไม่ค่อยดีบอกนางเอกว่ารู้ตัวดีว่าตัวเองคงอยู่ได้ไม่นานเป็นห่วงนางเอกกับอาเฉิงเท่านั้นว่าจะต่อกรกับพวกกบฏข้างนอกยังไงถ้าตายไปบอกว่าพวกเราคงมาถึงจุดสิ้นสุดนางเอกรีบบอกว่านางส่งจดหมายไปหาพระเอกเรียบร้อยแล้วพระเอกยังมีทหารม้าอยู่ในมือแต่พอเต้รู้ว่านางเอกส่งจดหมายไปแล้ว7 วันก็ยังไร้ความคืบหน้าก็บอกพระเอกคงไม่สนใจเรื่องไร้สาระแบบนี้ตอนนั้นเองก็มีคนวิ่งมารายงานว่ามีมือสังหารบุกเข้าวังมาแล้วกุ๊กไก่มีไอเทมใหม่มานำเสนอจ้าหมอนมือถือไซจิของแบรี่อันนี้เขาเป็นหมอนนุ่มนิ่มเอาไว้วาง iPad คือมันดีงามมากเหมาะมากโดยเฉพาะวันที่ Fast ออกมาจ่าย Express แล้วเราก็ต้องใช้สกิลขอบตาทองคำในการอดนอนดูซีรีส์ป่ะน้องหมอนมือถือไซจิตอบโจทย์มากที่กุ๊กไก่ใช้อยู่เป็นไซส์ L นะที่เอามาเสียบมือถือได้แบบสบายๆแต่ที่จริงน้องเขาจับได้ทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตต่างๆหมุนได้ทุกทิศทางด้วยจะนั่งจะนอนจะกลิ้ง360 องศาน้องเขาก็หมุนได้ไม่ต้องกลัว iPad มือถือหล่นใส่หน้าอีกแล้ว ดึกโดนบ่อยจ้าสารภาพอันนี้ข้อต่อน้องเขาแข็งแรงไม่ต้องกลัวหน้าผากบวมอีกแล้วทุกคนแค่ขอบตาดำก็พอแล้วเนาะกุ๊กไก่เนี่ยรักความนุ่มนิ่มแปะตรงไหนก็ได้จะนั่งจะนอนจะวางข้างตัวข้างหมอนข้างหัวข้างเตียงข้างแก้วข้างแมวได้หมดจ้าแล้วน้องเหมียวที่ชอบเอาหัวมาไถจอก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะ iPad อยู่กับน้องหมอนมือถือไซจิแล้วไม่ต้องกลัว iPad ร่วงกุ๊กไก่ยังมีโค้ดพิเศษมาให้ด้วยนะแค่ใช้โค้ด BEARMD 100ตอนสั่งซื้อได้ส่วนลดไปเลย100 บาทจ้ะรายละเอียดอยู่ในลิงก์ที่แปะไว้นะไปตามกันต่อได้เลยโลด นางเอกพาอาเฉิงหนีแต่ก็โดนพวกกบฏบุกเข้ามาพระเอกพาลูกน้องเข้าวังมาช่วยแบบใส่ชุดขาวหล่อมาเลยค่ะมาพร้อมกับแม่ทัพฉู่ลี่คนสนิทข้างกายนี่ก็หล่อมาอีกคนพอนางเอกเห็นหน้าแม่ทัพฉู่ก็เลยรู้ว่าพระเอกมาถึงแล้วส่วนพระเอกเข้าไปที่ตำหนักหลักของเต้จับวี่อ๋องเฉินอ๋องกบฏได้ที่จริงทุกคนก็เป็นญาติพี่น้องร่วมตระกูลทั้งนั้นพอโดนจับพวกท่านอ๋องก็ทำเป็นร้องขอความเมตตาแต่พระเอกไม่สนสั่งทหารให้ลากไปฆ่าข้างนอกทันที
มาอย่างโหดค่ะเต้ก็คือดูหงอพระเอกมากส่วนพระเอกขู่ว่าไหนก็ใกล้ตายแล้วเขียนราชองค์การมาเลยแต่ถ้าจะเขียนให้อาเฉิงได้เป็นเต้ก็อย่าคิดว่าจะนั่งบัลลังก์นี้ได้นานเต้เลยกัดฟันพูดว่าขอบคุณเพราะรู้ดีว่าพระเอกไม่ได้หวังจะนั่งบัลลังก์นี้หรอกไม่งั้นก็คงรอให้เต้โดนฆ่าแล้วค่อยบุกมาชิงบัลลังก์ง่ายๆถามว่าพระเอกอยากได้อะไรกันแน่พระเอกเลยหันมาเอาดาบพาดคอถามว่าเต้ไม่รู้จริงๆหรอว่าพระเอกต้องการอะไรสายตาโหดมากจื้อหลานมารายงานนางเอกว่าตอนนี้กองทัพพระเอกควบคุมทุกอย่างในวังจนสงบเรียบร้อยแถมยังพักอยู่ในตำหนักบูรพาของอาเฉิงกลัวว่าเต้กับอาเฉิงจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะพระเอกมีกองกำลังอยู่ในมือมากมายนางเอกฟังแล้วพูดเบาๆว่าพระเอกเป็นคนแบบนี้แหละอยากได้อะไรก็เอามาเลยไม่สนใจความเห็นใครทั้งนั้นคืนนั้นนางเอกตั้งใจมาหาพระเอกที่ตำหนักพวกทหารก็นินทากันหาว่ามีคนคิดอยากปีนเตียงพระเอกส่วนนางเอกรู้ดีว่านางเป็นคนเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือถ้าคืนนี้ไม่มาต้องมีเรื่องแน่พอนางเอกมาถึงพระเอกก็ทำเป็นไม่แคร์ถามว่ามาแล้วทำไมไม่พูดไม่จาแต่ในใจก็แอบคิดว่านางจะยังมีความรู้สึกให้ตัวเองบ้างไหมที่จริงแล้ว5 ปีก่อนตอนนางเอกได้พระราชโองการแต่งงานพระเอกมาหานางเอกถึงในวังบอกว่าถ้านางไม่ยินยอมก็จะขัดพระราชโองการนี้เพื่อนางเอกคือพร้อมพานางเอกหนีไปแต่ตอนนั้นนางเอกเป็นคนตัดขาดบอกว่านางอยากเป็นฮองเฮาของแผ่นดินในอนาคตพระเอกไม่สามารถให้สิ่งที่นางต้องการได้ก่อนหันหลังเดินหนีไปพระเอกตอนนั้นคือสีหน้าเจ็บปวดมากที่จริงนางเอกก็ปวดใจที่ต้องทิ้งพระเอกยืนยิ้มเยาะโชคชะตาไว้ข้างหลังพระเอกทั้งรักทั้งแค้นบอกว่าวันหนึ่งจะทำให้นางเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ตัดมาปัจจุบันนางเอกบอกว่าขอบคุณที่พระเอกนำทัพมาช่วยขอบคุณที่ยังนึกถึงความรักระหว่างพี่น้องอาหลานนางมาขอบคุณในนามฮ่องเต้กับอาเฉิงขอให้พระเอกรับรองว่าจะไม่มีการก่อกบฏขึ้นอีกพระเอกใส่ชุดดำนั่งเช็ดดาบอยู่แบบชิลๆทรงอย่างแบดถามนางเอกเสียงเย็นว่าในจดหมายนางพูดว่าจะทำทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วมาพูดเจียมตัวแบบนี้แปลว่าจะไม่ทำแล้วใช่ไหมนางเอกก็เลยรีบคุกเข่าบอกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมตราบใดที่ไม่ทำร้ายฮ่องเต้กับอาเฉิงพระเอกลงมาจ้องตาใกล้ๆบอกว่าสวมชุดมาหนาขนาดนี้เนี่ยหรอเรียกว่าจริงใจนางเอกก็บอกว่านางยอมทำทุกอย่างเพื่ออาเฉิงลูกชายพระเอกก็สวนเลยว่านางจะเป็นฮองเฮาที่ยอดเยี่ยมไปไหมเข้าวังไม่ถึง5 ปีก็มีลูก7 ขวบได้กระชากแขนนางเอกบอกว่าถ้างั้นช่วยตัวเองมีลูก7 ขวบสักคนสิพระเอกไม่ชอบเสียงเด็กร้องงอแงพอดีส่วนฮ่องเต้ขี้โรคพระเอกก็สงสัยเหมือนกันว่านางเอกปรนนิบัติได้ยังไงคือที่จริงพระเอกก็สงสัยแหละว่านางเอกแต่งเข้ามาไม่ได้มีฐานะเป็นฮองเฮาซะหน่อยพอนางดื้อรั้นไม่ยอมตอบก็บีบคางบอกว่าถ้านางไม่พูดจะไปถามเต้เอาเองถ้าเต้ยังไม่ตอบก็จะตัดลิ้นซะนางเอกเลยบอกว่านี่มันเรื่องส่วนตัวพระเอกยิ่งโมโหดึงแขนนางเอกมาถามว่าถ้าเต้รู้ว่านางเอกอยู่กับผู้ชายคนอื่นแล้วยังจะยอมทำเรื่องส่วนตัวที่ว่าอีกไหมในที่สุดนางเอกก็น้ำตาคลอบอกให้รอต่อไปอีกหน่อยได้หรือเปล่านางสัญญาว่าจะทำตามข้อตกลงทุกอย่างแม้แต่ชีวิตก็ให้ได้พระเอกก็ยิ่งขึ้นค่าที่นางเอกยอมตายคว้านางเอกมากระซิบบอกว่าให้ถอดออกเดี๋ยวนี้นางเอกช็อกมากพระเอกยังทำสายตาว่างเปล่าบอกว่าจะให้ถอดให้ตัวเองดูคนเดียวหรือจะให้เรียกทหารข้างนอกมาดูด้วยกันเพราะทั้งหมดนี้เป็นเพราะนางเอกที่เชิญทุกคนมาโอ้โหคำพูดคำจารุนแรงมากในที่สุดนางเอกก็เลยมือสั่นค่อยๆถอดเสื้อคลุมตัวนอกตัวในทีละชั้นจนเหลือแค่ชุดซับในนางเอกร้องไห้ขอร้องพระเอกจนพระเอกหันหน้าหนีบอกว่าหมดอารมณ์สั่งให้นางเล่นฉินให้ฟังแทนนางเอกเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่แม่ทัพฉู่ก็เข้ามาหาพระเอกรีบวิ่งไปกระชากแขนมากอดไว้เลยไม่ให้ใครเห็นแล้วก็ไล่แม่ทัพฉู่ออกไปแหมที่จริงก็เป็นห่วงแล้วก็ห่วงด้วยพวกทหารข้างนอกก็เมามอยเจ้านายว่าสงสัยจะโดนนางเอกควบคุมไปแล้วบ่นว่าอยู่ชายแดนยังดีซะกว่าพระเอกยังมีอิสระทำอะไรตามใจได้นางเอกนั่งเล่นดนตรีพระเอกก็นั่งจ้องแบบนั้นพอตอนเช้าพระเอกก็สั่งให้แม่ทัพฉู่หาคนเฝ้าตำหนักของนางเอกไว้ไม่ว่านางเอกจะทำอะไรที่ไหนในแต่ละวันให้รายงานทั้งหมดจนแม่ทัพฉู่ถึงก็ร้องฮะบอกใต้ล่านี้มีผู้หญิงสวยๆมากมายแต่นางเอกเป็นคนของเต้ไปแล้วบอกเฝ้าคุ้มกันได้แต่ไม่ต้องไขว่คว้าจนพระเอกหันมาตาขวางบอกว่าเดิมทีนางเอกก็เป็นของตัวเองแต่แรกพระเอกทรมานท่านอ๋องที่ก่อกบฏทั้ง2 คนมืออาบเลือดแบบหน้านิ่งมากโคตรโหดตอนนั้นเต้ก็บอกนางเอกว่าพระเอกต้องการนางเอกจนนางเอกรีบลงมาคุกเข่าบอกว่าเป็นความผิดนางทั้งหมดเต้อ่อนโยนใจดีรีบดึงนางมานั่งบอกว่านางไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทั้งหมดเป็นตัวเองต่างหากที่ผิดนางเอกก็เลยยิ่งคิดถึงพี่สาวก่อนตายลูกชายก็ยังเล็กยังมาเป็นห่วงนางอีกแต่ก็บอกว่าพี่สาวนางเอกเดิมก็สุขภาพไม่ดีเพราะตั้งท้องจับมือนางเอกมาเบาๆบอกอย่ารับความผิดในอดีตไว้เองคนเดียว
ดียวเลยตอนที่นางเข้าวังก็ยอมละทิ้งพระเอกไปแล้วก่อนจะให้นางเอกไปดูแลอาเฉิงตอนนั้นองครักษ์เต้มารายงานว่าหรูอี้ลูกสาวลูกกัวกงเข้าวังมาแล้ววันนี้เต้รีบเรียกนางเอกไว้เพราะเป็นห่วงแต่นางเอกตอบกลับว่านางรับมือได้แล้วเดินจากไปองครักษ์พูดว่านางเอกใส่ใจมากไม่ยอมให้เต้กังวลแม้แต่น้อยแต่เต้ก็บอกว่าหวังว่านางเอกจะทำตัวไร้กาจบ้างต่างหากพออยู่คนเดียวเต้ก็เปลี่ยนเป็นสายตาแข็งกร้าวพูดกับตัวเองว่าอีกไม่นานเรื่องราวเหล่านี้จะจบลงอ้าวเต้ชักแปลกนางเอกเพิ่งจะเดินมากับอาเฉิงแต่หลู่อี้มาดักรออยู่ที่ตำหนักนางเอกสายตาเปลี่ยนให้จือหลานพาอาเฉิงกลับไปพักก่อนถามว่ามาหานางที่นี่ทำไมที่นี้ไม่สะดวกสบายเท่าโจรที่สร้างขึ้นใหม่ให้เป็นพิเศษหรอกหลู่อี้ปากแซบบอกว่านอกจากตำแหน่งแล้วนางเอกก็ไม่เหลืออะไรยังจะปากดีแบบนี้อีกทำเป็นจับมือพูดจาคลุมเครือว่านางเอกผู้ดีด้วยทำให้นางกลัวนะแต่นางเอกสะบัดมือทิ้งบอกว่าถ้าไม่เคยทำอะไรผิดกับนางก็อย่ามาพูดอะไรแบบนี้มันดูต่ำแรงหลู่อี้โมโหเกือบตบนางเอกแล้วแต่พระเอกเดินเข้ามาพอดีพระเอกมาถึงก็ถามว่าลมอะไรหอบเอาลูกสาวสุดที่รักของลูกกัวกงมาอยู่นี่ได้นางหันมาจำได้ว่าพ่อเคยสอนว่าพระเอกมีกำลังทหารและอำนาจก็รีบประจบพระเอกก็ตรงมาถามว่าตอนนี้ลูกกัวกงคงทำเหมือนพวกกบฏที่มองดูคราบเลือดนอกวังอยู่ละสิหรูอี้รีบบอกทันทีว่าสถานการณ์กำลังวุ่นวายพวกอ๋องต่างเมืองก็กำลังจับจ้องบัลลังก์ฮองเต้ก็เหมือนตะเกียงที่ขาดน้ำมันพูดชัดมากว่าผู้ปกครองใต้ล่าคนใหม่ก็ต้องเป็นพระเอกนี่แหละให้มาร่วมมือกับลูกกัวกงดีกว่าพระเอกยังส่วนว่าถ้างั้นก็รอให้พวกตัวเองสู้กันจนล้มหายตายจากลูกกัวกงค่อยขึ้นมาครองราชย์ก็ได้นี่หรูอี้ก็บอกว่าสามารถนั่งอย่างมั่นคงในใต้ล่าต่างหากคือความสามารถที่แท้จริงเรียกว่าให้พระเอกขึ้นเป็นเต้ส่วนลูกกัวกงต้องการแค่ความเจริญและอำนาจเท่านั้นสิ่งตอบแทนก็คือหรูอี้ต้องได้เป็นฮองเฮาคุยกันข้ามหัวนางเอกไปมาสุดๆจนนางทนไม่ไหวบอกให้สองคนปรึกษาเรื่องสำคัญกันไปเถอะนางขอตัวแต่พระเอกจับแขนนางเอกไว้ไม่ยอมให้ไปยืนหน้ามาบอกนางว่าเห็นไหมที่แท้ผู้หญิงทุกคนก็เหมือนกันหมดมีแต่คนคิดอยากจะเป็นฮองเฮานางเอกดิ้นจนหลุดแล้วบอกว่าจะไปเอาขนมมาให้เพราะพระเอกยุ่งกับงานราชกิจนางเอกเดินกลับมาพร้อมจานขนมพอพระเอกเห็นก็รีบกระชากแขนหรูอี้มานั่งตักแหมอยากให้เขาหึงพอนางเอกเข้ามายื่นขนมให้พระเอกก็บังคับให้นางเอกคุกเข่าต่อหน้าถามว่าที่ไม่ยอมเพราะดูถูกตัวเองใช่ไหมล่ะก็เลยทำแบบขอไปทีหรูอี้รีบขยี้ว่านางเอกควรใช้เข่าเดินเข้ามาหานะพระเอกก็อด้วยทุกคำร้ายมากแล้วหันมาถามนางเอกว่าต้องให้คนมาสอนวิธีคุกเข่าใช่ไหมนางไม่ใช่มารดาของแผ่นดินที่มีเกียรติสูงส่งอีกต่อไปแล้วจนในที่สุดนางเอกก็กัดฟันค่อยๆคุกเข่าคลานมายื่นขนมให้ที่จริงพระเอกก็หงุดหงิดจนกำมือแน่นแต่ก็ยังมองดูนางเอกค่อยๆคลานเข่ามาหายื่นขนมให้กินนางเอกกัดฟันพูดว่าเชิญพระเอกลองชิมดูพระเอกยังหันไปถามหรูอี้บอกว่าป้อนหน่อยโอ้ยเกลียดพอป้อนกันเสร็จนางเอกก็กลับเลยแต่พระเอกยังไม่ยอมจบถามว่าอนุญาตให้ไปแล้วหรือไงยายหรูอี้ลุกมาพูดเยาะเย้ยว่านางเอกคงเป็นคนพิเศษของตำหนักในสินะพระเอกอมยิ้มบอกว่านางเอกพิเศษมากหรูอี้ต้องเรียนรู้มาให้ดีล่ะยายหรูอี้ก็ยังขุดเรื่องเก่าว่านางเอกเคยมีอดีตกับพระเอกไม่พอยังร่วมมือกับพี่สาวเข้าตำหนักรัชทายาทจนได้เป็นฮองเฮาพี่สาวจากไปน้องสาวก็ยังมาแต่งกับพี่เขยเพราะอยากอยู่เหนือคนอื่นคงไม่คิดละสิว่าจะมีวันตกต่ำบอกพี่สาวคงยิ่งพิเศษกว่าน้องสินะถึงทำให้สามียอมรับน้องแต่งเข้ามาได้นางเอกโกรธจนทนไม่ไหวทิ้งชามหันมาตบหน้ายายหรูอี้เลยจ้าสะใจมากแล้วก็เดินมาขู่ว่าพี่สาวนางสูงส่งขนาดนั้นส่วนชีเป็นแค่เครื่องมือของพ่อในการแสวงหาอำนาจยังกล้ามาพูดให้ร้ายพี่สาวนางอีกเป็นแค่ของเล่นมีคุณสมบัติอะไรมาอวดดีต่อหน้านางเอกยังหันมาบอกพระเอกว่าคิดว่าได้ปกครองใต้ลานีไว้ในกำมือแล้วหรือไงพอใจหรือยังแล้วก็เดินไปเลยโอ้โหเฟียสส่วนพระเอกคืออึ้งไปแล้วหรูอี้หันมาอ้อนพระเอกว่าอย่าลืมตำแหน่งฮองเฮาของนางนะพระเอกหันมาจ้องหน้านางแล้วก็บอกเป็นแค่ตัวแทนก็สมควรแล้วก่อนจะให้แม่ทัพฉู่มาร่ายยาวโทษการดูหมิ่นราชวงศ์แบ่งพรรคแบ่งพวกกกบฏก็คือทรมานเอาไปประจานจนหรูอี้กรีดร้องขอให้ยกโทษให้พระเอกก็ให้คนลากชีออกไปส่งคืนลูกกัวกงบอกอย่ามาแย่มเรื่องอำนาจในวังอีกแถมยังหันไปบอกแม่ทัพฉู่ชิวๆว่าปัญหาแก้ไขได้ด้วยความรุนแรงพอสั่งให้ไปจับตาดูตำหนักนางเอกแม่ทัพฉู่ก็เดินงงๆไปทำตามในใจพระเอกคิดว่านางเอกเป็นได้แค่เหยื่อของตัวเองเท่านั้น จะรอดูนะ
นางเอกกลับมาดูอาเฉิงที่ตำหนักบอกจือหลานว่านางไม่กลับไปนอนตำหนักของนางแล้วจือหลานเห็นนางเอกไม่สบายใจเลยพยายามเล่าว่าเห็นหรูอี้ถูกจับยัดกระสอบลากไปแล้วนางเอกแค่ถอนหายใจเบาๆบอกให้จือหลานกลับไปพักเถอะสงสารนางเอกนะโดนเหยียดหยามดูหมิ่นสารพัดคืนนั้นเต้ได้ข่าวจากกงกงว่านางเอกนอนอยู่ที่ตำหนักอย่างก็รีบตามมาดูเพราะเข้าใจว่านางเอกโกรธจนโมโหเพราะหรูอี้นางเอกกำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องก็รู้สึกตัวว่ามีคนมาแอบดูพระเอกเองจ้านางเอกหันมาจะเอาปิ่นปักคอแต่เห็นเป็นพระเอกก็แอบอึ้งเพราะว่ามาแบบหล่อมากพระเอกค่อยๆหยิบปิ่นมาเสียบผมคืนเบาๆแล้วจับมือนางเอกแน่นพูดยิ้มว่าความงามของนางล่อลวงคนตายได้เลยนะนางเอกพยายามดิ้นหนีพระเอกก็ไม่ปล่อยบอกว่ามาทวงรางวัลที่ตัวเองควรจะได้นานแล้วถามว่านางเอกเสียใจหรือไงหรือว่าลืมสัญญาไปหมดแล้วทำไมไม่พูดเหมือนเมื่อกลางวันแล้วล่ะนางเอกกระซิบพูดแค่ว่าอย่าอยู่ที่นี่เลยจนพระเอกค่อยๆปล่อยมือนางเอกมองไปข้างนอกพระเอกก็หงุดหงิดอีกบังคับให้นางมองแค่ตัวเองตรงนี้สั่งให้นางห้ามร้องไห้ตอนนั้นเต้มาถึงพร้อมกงกงมาเคาะห้องบอกว่าเป็นห่วงเรื่องหรูอี้ก็เลยมาดูนางเอกหน่อยพระเอกคว้าตัวนางเอกมากดลงบนโต๊ะทำงานแล้วกวาดข้าวของทิ้งแบบกร้าวใจมากส่วนเต้อยู่นอกห้องเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกไม่สนใจจูบนางเอกแบบดุดันค่ะนางเอกก็ผลักไม่ยอมหยุดพระเอกสั่งให้นางเอกไล่เต้ไปให้พ้นจนนางเอกต้องรีบบอกว่านางแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่อาจรับรองเต้ได้ส่วนพระเอกนะจูบทั้งคางทั้งคอร้อนแรงมากนางเอกได้แต่หาเรื่องไล่เต้กลับไปพระเอกยังกระซิบข้างหูถามว่าถ้าขอค่าตอบแทนที่มาช่วยต่อหน้าสองพ่อลูกคงสนุกดีนะไม่รู้ว่าเต้จะโกรธจนอยากฆ่าตัวเองหรือจะยกนางให้กับมือแล้วก็จูบนางเอกต่อไม่หยุดพอเต้หันหลังจากไปนางเอกก็ผลักพระเอกออกมาน้ำตาคลอเชิญพระเอกกลับไปซะแต่พระเอกยังทวงของรางวัลบอกถ้าไม่พอใจจะให้กองทัพออกจากเมืองหลวงเมื่อไหร่ก็ได้นางเอกมือสั่นค่อยๆเดินเข้าหาจนพระเอกกระชากผมนางเอกทิ้งถามว่าจูบกับตัวเองฝืนใจนักหรือไงหมดอารมณ์แล้วก็ทิ้งนางเอกนั่งร้องไห้อยู่คนเดียววันต่อมาพระเอกใส่ชุดสีดำทองหล่ออีกแล้วมานั่งรอนางเอกที่ตำหนักหยิบเอาแก้วหยกใบโปรดนางมาดูเล่นพออาเฉิงเข้ามาพร้อมนางเอกเห็นเข้าก็ว่าพระเอกทันทีพระเอกยิ้มเย็นทิ้งถ้วยหยกทิ้งเลยจนอาเฉิงแทบพุ่งไปหาเรื่องนางเอกรีบห้ามสอนอาเฉิงว่าผู้มาเย็นเป็นแขกจนพระเอกลุกมาจ้องหน้าใกล้ๆพูดว่าอยากรู้วิธีที่ฮองเฮาอย่างนางปฏิบัติกับแขกบ้างแล้วสินางเอกรีบซ่อนอาเฉิงไว้ข้างหลังบอกเอาไว้พรุ่งนี้จะไปเยี่ยมด้วยตัวเองพระเอกก็ยังไม่แคร์บอกว่าวันนี้จะนอนที่ตำหนักนี้จนอาเฉิงจะโวยว่าพ่อยังมานอนไม่ได้เลยแต่นางเอกรีบห้ามพระเอกจะหันมาถามแต่นางเอกก็ปัดไปบอกว่าใครๆก็รู้ว่าพระเอกใจกว้างมีเมตตาคงไม่ถือสากับเด็กแต่พระเอกยังด่าว่านางเอกก็เหมือนเมื่อก่อนเอาคำหวานมาล่อลวงหลอกใช้หมดประโยชน์ก็โดนเตะทิ้งกระซิบข้างหูว่าไม่กลัวชาวบ้านนินทาที่นอนกับลูกคนอื่นทุกวันบ้างหรอนางเอกหน้านิ่งบอกว่าในวังไม่สงบนางแค่ต้องการให้อาเฉิงมาอยู่ข้างกายเท่านั้นพระเอกจ้องหน้ากลับบอกปกติองค์ชายไม่ได้รับอนุญาตให้นอนกับแม่หลัง3 ขวบยังไม่ต้องพูดว่าอาเฉิงก็ไม่ใช่แต่พูดได้แค่นี้นางเอกก็รีบเรียกจือหลานมาให้พาอาเฉิงออกไปทันทีอาเฉิงโวยวายไม่ยอมไปแต่คราวนี้นางเอกดุจนต้องยอมพระเอกยิ้มเยาะจับไหล่นางเอกมาพูดใกล้ๆว่าที่แท้นางเอกก็ชินกับการเป็นแม่เลี้ยงสินะแล้วต่อหน้าเต้ล่ะเล่นบทสนมผู้ทรงคุณธรรมหรือเปล่าบังคับนางเอกให้หันมามองหน้าบอกว่าแต่ก่อนเคยปรนนิบัติเต้ยังไงคืนนี้ก็ต้องทำให้ตัวเองแบบนั้นพ่อก็แรงตลอดจือหลานพาอาเฉิงเดินกลับตำหนักก็เจอแม่ทัพชูกลางทางคู่นี้ต้องปิ๊งกันแน่คืนนั้นพระเอกบังคับให้นางเอกมาช่วยถอดเสื้อผ้าให้จับมือนางเอกมาบังคับค่อยๆถอดทีละชิ้นโอ๊ยใจเต้นนางเอกเขินแต่พระเอกก็ยังด่าว่าใช้ท่าทางเขินอายไร้เดียงสามาหลอกล่อให้ถูกรับเข้าวังมาเป็นสนมสินะพอถอดเสื้อชั้นสุดท้ายพระเอกก็เดินเข้าหาอ้อยข่าวออร่าจนคนดูใจเต้นไปหมดแล้วจ้าแต่แล้วนางเอกก็รีบหันหลังให้เร่งให้พระเอกไปอาบน้ำเดี๋ยวน้ำเย็นหมดโถนางเอกช่วยนวดบ่าให้พระเอกเพราะได้ยินว่าพระเอกออกไปจัดการกบฏคงเมื่อยกล้ามเนื้อแน่ที่จริงวิธีนวดพร้อมอาบน้ำร้อนแบบนี้พระเอกเป็นคนเคยสอนไว้จ้ะพอพูดขึ้นมาพระเอกก็ลืมตาทันทีบอกว่ายังดีที่นางเอกจำอะไรได้เยอะแยะมากมายแล้วสั่งให้ไปเอาเหล้าจากแม่ทัพชูมาให้ก่อนไปยังดึงมือนางเอกให้สวมเสื้อผ้าเพิ่มเพราะตอนนี้นางเอกใส่แค่เสื้อคลุมบางเบาค่าห่วงพอนางเอกออกมาหน้าห้องแม่ทัพชูก็ขอร้องให้นางเอกเตือนพระเอกให้ดื่มเหล้าน้อยหน่อยเพราะพระเอกดื่มหนักมากไม่งั้นจะนอนไม่หลับคิดว่านางเอกพูดพระเอกอาจจะฟังบ้างพอนางเอกกลับเข้ามาพระเอกก็นั่งรอตาขวางถามว่าคุยอะไรกันพอนางเอกเล่าให้ฟังพระเอกก็หึงอีกว่านางเอกยังรู้จักชื่อทหารตัวเล็กๆด้วยเอาถุงผ้าบนเตียงมาหาเรื่องว่าเต้เป็นคนให้มาใช่ไหมถึงซ่อนไว้ดูทุกวันนางเอกเล่าว่านี่เป็นเครื่องรางคุ้มภัยที่พี่สาวมอบให้ตอนยังอยู่ถ้านางหยิบมาดูก็จะรู้สึกปลอดภัยพระเอกดูถูกว่าถุง
ถุงผ้าจะช่วยต้านอาวุธได้ยังไงกันจนนางเอกเอ่ยปากยกให้บอกนางอยู่ในวังคงปลอดภัยแต่พระเอกสิน่าจะต้องใช้มากกว่าพระเอกยังด่าว่านางเอกนะใช้แค่ของเล็กน้อยมาแลกกับทัพทหารจนนางเอกบอกนางซาบซึ้งจริงๆที่พระเอกมาช่วยพระเอกนะก็ปากดีไปก็คือแอบเก็บถุงผ้าเขาไว้อย่างดีพอนางเอกรินเหล้ามาให้พระเอกก็ดึงมือจนเหล้าหกรดหน้าอกตัวเองไปอีกจ้ากล้ามท้องก็คือแน่นมากนางเอกตกใจแต่ไม่กล้าเช็ดมากเกินจนพระเอกถามว่าจะแตะเนื้อต้องตัวแสดงความซาบซึ้งไม่ได้หรือไงกันดึงนางเอกมาสั่งให้จูบตัวเองลากนางเอกมานั่งตักถามว่าจะให้ลากอาเฉิงมาดูนางเอกจูบตัวเองอยู่ข้างๆไหมคมคูสุดๆบอกว่าถ้าไม่มีอาเฉิงนางเอกก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นไทเฮาในอนาคตน่าจะยอมได้ทุกอย่างเพื่ออาเฉิงละมั้งนางเอกตัวสั่นน้ำตาคลอแต่ก็หันมาจูบพระเอกเบาๆพระเอกนะจูบตอบแบบรุนแรงจนนางเอกผลักหนีพระเอกก็ขู่อีกแล้วว่าถ้าไม่มอบความหวานให้บ้างตัวเองจะยกทัพกลับชายแดนทางใต้เมื่อไหร่ก็ได้คิดว่าพวกกบฏนอกวังจะทำยังไงกันนะพอนางเอกไม่พูดอะไรพระเอกก็ตะโกนสั่งให้แม่ทัพฉู่ที่อยู่หน้าห้องให้พาตัวอาเฉิงมาเดี๋ยวนี้จนนางเอกรีบบอกว่าล้อเล่นแล้วทำใจกล้าหันมาจูบพระเอกสงสารนางเอกนะแต่พระเอกก็โดนทำร้ายมีแผลใจมาก่อนวันต่อมาพระเอกนั่งเหม่อทำหน้าเซ็งไม่ยอมกินข้าวเช้าจนแม่ทัพฉู่หลอกด่าว่าอาหารไม่ถูกปากหรือไงเช้านี้นางเอกไปหาอาเฉิงที่ตำหนักแล้วก็แวะไปถวายยาให้เต้ต่อพระเอกยิ่งเซ็งแต่แล้วจู่ๆอาเฉิงก็โผล่มาพร้อมดาบสั้นบุกจะมาทำร้ายพระเอกยิ้มสบายใจแล้วฟาดอาเฉิงกลับได้ง่ายๆจนน้องล้มก้นจำเบ้าพระเอกหัวเราะใส่ว่าเทียบกับพ่อแล้วอาเฉิงยังถือว่ากล้าหาญกว่ามากแป๊บเดียวก็จับอาเฉิงยกตัวลอยจนนางเอกมาเจอเข้าอาเฉิงโวยวายบอกจะฆ่าพระเอกให้ได้ส่วนพระเอกก็เอาเรื่องเหมือนกันคืออาเฉิงเนี่ยวิ่งมาทำร้ายพระเอกเพราะเห็นนางเอกตาบวมแดงแต่เช้าก็คิดว่าแม่โดนรังแกจนร้องไห้ทั้งคืนขนาดพ่อยังไม่เคยทำแม่ร้องไห้เลยพระเอกเดินมาจ้องหน้าถามว่าจะแก้แค้นแทนแม่แล้วไปหลบหลังนางทำไมแน่จริงก็เข้ามาสิไม่งั้นจะฉีกอาเฉิงเป็นชิ้นๆกรอกเป็นยาให้เต้กินพ่อใจเย็นนะมันเด็กนะตอนนั้นกงที่แอบเห็นก็วิ่งมารายงานเต้ว่าพระเอกเอาใหญ่แล้วนอกจากจะไปอยู่ในตำหนักนางเอกตรงๆยังเกือบฆ่าอาเฉิงด้วยอีเต้หน้าเปลี่ยนสั่งว่าให้ไปทันทีจนกงถามว่าให้ไปตามตัวนางเอกมาใช่ไหมตอนนั้นนางเอกทำใจเย็นหันไปบอกอาเฉิงว่าไม่มีใครแกล้งนางทั้งนั้นนางแค่นอนไม่หลับอาเฉิงเข้าใจพระเอกผิดแล้วให้จือหลานพาน้องไปทบทวนกันบ้านพระเอกส่งซิกให้แม่ทัพฉู่ออกไปดูแลพอนางเอกหันมาขอมีดคืนพระเอกก็จับข้อมือนางเอกไว้ถามว่าจะไล่ตัวเองไปด้วยวิธีแบบนั้นหรอแต่ที่จริงนางเอกเป็นห่วงว่าพระเอกเจ็บจริงหรือเปล่าพระเอกก็ยังปากดีว่าเป็นถึงฮองเฮาจะมองผู้ชายคนอื่นแบบนี้ได้หรอนางเอกก็บอกว่าเปล่านางแค่อยากเช็คว่าอาเฉิงไม่ได้ทำให้พระเอกมีรอยขีดข่วนใช่ไหมอาเฉิงเรียนทั้งบุญบูมาตั้งแต่เล็กพระเอกก็หัวเราะใส่เบาๆบอกว่านี่ไม่เรียกว่าเรียนศิลปะการต่อสู้ได้เลยแม้แต่น้อยถ้ากล้าเข้าสนามรบรับรองได้ว่าส่งตัวเองไปตายนางเอกก้มหน้ารับเบาๆพระเอกเห็นท่าทางนางเปลี่ยนไปก็บอกว่าคิดจะเปลี่ยนกลยุทธ์หรอแต่จังหวะนี้กงวิ่งมาตามนางเอกว่าเต้อาการกำเริบพระเอกถามทันทีว่าตายแล้วยังนางเอกก็หันไปบอกว่าให้รอนางกลับมาพระเอกไม่มองหน้าบอกว่าจะไปก็เรื่องของนางแต่ตัวเองไม่จำเป็นต้องรอนี่ค่ะไม่รอก็คือรอหนักมากนางเอกมาหาเต้แต่เต้บอกไม่เป็นไรแค่คันคอจนเป็นแผลแดงเฉยๆพวกกงร้อนใจไปเองพอนางเอกเห็นรอยที่คอเหมือนโดนดาบบาดเต้ก็ทำเป็นพูดว่าพวกกบฏมีที่ไหนไม่กล้าทำบ้างแต่ที่จริงพวกกบฏถูกพระเอกจับไปหมดแล้วไงคือเต้ทำให้นางเอกเข้าใจว่าพระเอกเป็นคนทำแหมแผ่นใส่ร้ายง่อยๆแต่นางเอกดันเชื่อน้ำตาร่วงบอกว่าเพราะนางเป็นคนเรียกพระเอกมาเองขอโทษเต้ด้วยเต้ก็แกล้งจับมือบอกตัวเองไม่เป็นไรมากให้นางเอกไปพักเถอะพอเดินออกมานางเอกก็บอกว่าจะหาโอกาสจับตาดูพระเอกเต้ก็ถามว่าตอนนี้พระเอกจะเชื่อใจนางเอก 100% ได้ยังไงนางเอกพูดแค่ว่าไม่ต้องห่วงนางมีวิธีพอนางเอกออกไปกงก็เข้ามาพูดว่าหลายวันนี้ที่เต้ไม่ยอมใส่ยาที่แผลเพราะอยากให้นางเอกมาทำแผลให้นี่เองจนเต้ชะงักพอองครักษ์เดินสวนเข้ามาเต้ก็สั่งเก็บกงทันทีทั้งที่รับใช้มาเป็น10 ปีสายตาแข็งกร้าวบอกเกลียดคนสอดรู้แล้วพูดกับตัวเองว่าต้องเร่งแผนให้เร็วกว่ากำหนดเดิมซะแล้วอ้าวแก last boss ใช่ไหมเนี่ยพระเอกมาอยู่ตำหนักหานหญิงของนางเอกอีกแล้วจนแม่ทัพฉู่ชักฉุนขนหนังสือราชการมาเคลื่องใส่บอกว่าถ้าพระเอกชอบมากก็ย้ายมาให้หมดเรื่องเถอะตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกลับพอเห็นพระเอกไม่สนก็ขึ้นเสียงบอกว่าข้างนอกวุ่นวายกดดันจะตายอยู่แล้วยังจะมาแย่งผู้หญิงกับเต้อีกคราวนี้พระเอกหันมาทำหน้าเข้มบอกไหนกล้าพูดแบบเมื่อกี้อีกทีสิคราวนี้แม่ทัพฉู่เลยเข้ามารายงานว่านอกเมืองหลวงมีหลายก๊กหลายเหล่ามารวมตัวกันแค่ลูกกัวกงก็มีทหาร200,000แล้วแถมยังมีคนจาก
พวกลูกชายของอ๋องอีกรวมกันแล้วก็500,000 คนเข้าไปแล้วมีคนมากกว่าที่พวกเรามีเกินครึ่งนางเอกเข้ามาแอบได้ยินตรงนี้พอดีแม่ทัพชูเสนอว่าให้ทิ้งวังกลับชายแดนใต้กันดีกว่าพระเอกอมยิ้มมุมปากนิดเดียวถามว่ากลัวหรือไงพอเห็นคนเข้ามาแม่ทัพชูก็ระแวงหาว่ามาแอบดักฟังความลับทางการทหารนางเอกเลยออกมาแสดงตัวแล้วขอตัวไปรินชามาให้พระเอกถามแม่ทัพชูว่าในวังยังมีองครักษ์รักษาพระองค์กี่คนแม่ทัพชูบอกว่ามี 8,000 พระเอกสั่งหน้าตาเฉยว่าไม่ต้องไปดีลด้วยแค่ไปบอกผบ.เมืองว่าให้ป้องกันเมืองหลวงเอาไว้เพราะตัวเองไม่ต้องการองครักษ์ไปช่วยรบนอกเมืองหลวงหรอกต่อให้ฟ้าถล่มลงมาก็ห้ามผบ.เมืองเปิดประตูเมืองแต่ถ้าทหาร 8,000 คนรักษาเมืองไว้ไม่ได้ก็อย่ามาโทษที่พระเอกจะฆ่าทั้ง9ชั่วโคตรทิ้งโอ้โหจะออกไปรบเองแล้วก็ยังขู่ไว้ซะหนักแม่ทัพชูอยากแย้งแต่พระเอกพูดต่อทันทีว่านี่คือคำสั่งทหารพอเดินสวนกับนางเอกออกไปพระเอกก็ยังมาดักคอจนแม่ทัพชูได้แต่หงุดหงิดนางเอกอยากมาสืบความจริงเลยมาขอฝนหมึกให้พระเอกบอกว่าแค่พระเอกไม่โกรธนางก็ดีมากแล้วก่อนจะนั่งลงช่วยฝนหมึกให้หยิบหนังสือราชการมาส่งให้บอกว่าถ้าจะเสริมความแข็งแรงของเมืองพระเอกควรเช็คตำแหน่งป้องกันเมืองให้ไวที่สุดนางบังเอิญผ่านมาได้ยินตอนที่ทั้งคู่คุยกันหยิบผู้กันมาส่งให้อีกจนพระเอกจ้องหน้านางเอกใกล้ๆถามว่ากล้าดียังไงมาใช้ตัวเองนางเอกไม่กล้าถามต่อวางผู้กันลงส่วนพระเอกยังจ้องไม่เลิกถามว่าไม่รินชาแล้วหรอพอนางเอกรินชาส่งให้ก็ยังกัดนางต่ออีกว่าเตให้เขาหวังมาเป็นคนใช้หรือไงมือไม้คล่องแคล่วขนาดนี้นางเอกหลบตาแล้วลุกหนีนั่งไปแอบมองพระเอกข้างนอกเงียบๆคิดในใจว่าถึงพระเอกจะอารมณ์ร้ายแต่ที่จริงก็ไม่เคยทำร้ายนางเลยแล้วพูดขึ้นมาว่าถุงผ้าข้างหมอนของนางหายไปแล้วพระเอกหันมาถามว่าให้แล้วจะทวงคืนหรอนางเอกอมยิ้มว่าตราบใดที่ไม่หายไปก็โอเคแล้วถามว่าอยากกินอะไรเป็นมื้อเย็นพระเอกทำเป็นพูดว่าอะไรก็ได้แต่พอนางเอกลุกไปตำให้ก็แอบอมยิ้มเลยจ้าองครักษ์หรือผบ.เมืองมารายงานเต้ว่านางเอกให้คนเชิญอาเฉิงไปกินข้าวด้วยกลัวอาเฉิงจะโดนพระเอกที่อารมณ์ร้ายเล่นงานเอาแถมยังมีข่าวลือในวังว่าตราบใดที่กองทัพพระเอกอยู่ในวัง1 วันคนในวังก็อายุยืนขึ้นอีกวันหนึ่งเต้โมโหร้ายฟาดเม็ดหมากล้อมทิ้งพอองครักษ์ก้มเก็บก็ตามมาขยี้บอกว่าก็แค่เม็ดหมากสั่งให้ผบ.เมืองออกไปจัดการเรื่องนอกวังแทนตัวเองหน่อยคืนนี้แล้วก็อยากให้คนอื่นรู้ล่ะอ้าวแผนชั่วอะไรเนี่ยเย็นนั้นนางเอกทำอาหารออกมาวางพระเอกก็มาแอบดูอยู่พอนางเอกเห็นก็บอกนางให้อาเฉิงมากินข้าวด้วยกันบอกพระเอกว่าอย่าหงุดหงิดอารมณ์ร้ายได้ไหมวันนี้เพราะปกตินางกินข้าวเป็นเพื่อนอาเฉิงไม่อยากให้อาเฉิงต้องกินคนเดียวจนพระเอกบอกว่าในเมื่อนางเอกชอบเล่นเป็นแม่เลี้ยงคงอยากให้ตัวเองต้องเล่นตามแต่สิ่งสุดท้ายในโลกที่พระเอกจะทำคือกลายเป็นพ่อเลี้ยงเด็กนางเอกพยายามบอกว่าไม่ใช่แต่อาเฉิงมาถึงพอดีเด็กน้อยมาถึงก็ยืนจ้องหน้าพระเอกก่อนจะคำนับขอโทษเรื่องวันก่อนด้วยตัวเองถ้าต้องถูกลงโทษก็ยอมรับอุ๊ยเด็กน้อยน่ารักพระเอกอมยิ้มตอบว่าถ้างั้นเรียกพ่อสิอ้าวใครคะเมื่อกี้พูดว่าไม่เป็นพ่อเลี้ยงไงแหมส่วนอาเฉิงหุบยิ้มทันทีบอกว่าพระเอกไม่ใช่พ่อไม่มีวันเป็นพ่อได้หรอกจนนางเอกรีบพาไปนั่งชวนกินปลานึ่งของโปรดพระเอกเห็นนางเอกขี้ปลาให้อาเฉิงก็ชักหงุดหงิดนางเอกรู้นะก็เลยตักน้ำแกงปลาส่งให้บ้างใส่ใจด้วยบอกระวังร้อนอาเฉิงดันพูดว่าปลาเนี่ยปกติตัวเองกับแม่ก็กินไม่หมดให้พระเอกกินเลยจนพระเอกเซ็งถามว่าถ้าจะกินปลาก็หากินได้คนอย่างอ๋องหนานเฉิงทำไมต้องกินของเหลือของอาเฉิงด้วยฮะบูดมากจนนางเอกต้องแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนแล้วก็เอาใจคีบกับข้าวให้พระเอกแอบยิ้มแต่อาเฉิงหาเรื่องถามว่าพ่อกับพระเอกเป็นญาติกันจริงปะเนี่ยพ่อตัวเองไม่เคยต้องให้แม่ดูแลเลยเพราะกลัวจะมัวแต่ดูแลอาเฉิงจนลืมกินพ่อเลยให้แม่กินก่อนเสมอพระเอกก็เลยสวนว่าเมื่อบ่ายนางเอกกินขนมเยอะจนกินข้าวไม่ลงแล้วก็ไม่ต้องเอาไปเทียบกับพ่อถ้าไม่มีพระเอกป่านนี้อาเฉิงได้กราบไหว้หน้าหลุมศพพ่อไปแล้วแรงจนอาเฉิงร้องไห้พระเอกยังสอนต่อว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่เราเลือกได้คือจะตายยังไงเพื่อใครเท่านั้นจนนางเอกชะงักหันมามองหน้าพระเอกบอกว่าเต้ป่วยเพราะทำงานมากเกินไปนั่นก็ช่วยไม่ได้เต้ตายเพื่อประชาชนแล้วก็บ้านเมืองแล้วก็เป็นทางเลือกของเต้ร้องไห้ไปก็ไม่ช่วยอะไรนางเอกน้ำตาคลอคิดว่าที่แท้พระเอกไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเป็นคนเดิมที่ยึดมั่นความถูกต้องทำเพื่อบ้านเมืองและซื่อสัตย์พระเอกเห็น2 แม่ลูกคนนึงเด็กน้อยร้องไห้โฮส่วนอีกคนก็น้ำตาคลออดใจไม่ไหวเอื้อมมือจะมาเช็ดน้ำตาให้แต่ดันมโนไปว่านางเอกเสียใจที่เต้ต้องตายเลยบีบคางนางถามว่าไม่เต็มใจที่เห็นเต้จะตายหรือไงด้วยท่าทางโกรธอาเฉิงรีบวิ่งมาช่วยแล้วกอดนางเอกร้องไห้โฮนางเอกก็เลยปลอบแล้วส่งอาเฉิงออกไปนอนพระเอกยืนขึ้นแกล้งถามว่าไม่ใช่ลูกนางซะหน่อยที่รักเพราะรักเต้หรือไงนางเอกหันมาบอกว่าไม่ใช่แค่ลูกเต้แต่เป็นลูกพี่สาวนางด้วยอาเฉิงยังเด็กแต่ไม่ช้าก็เร็วอาเฉิงจะเข้าใจ
บอกพระเอกให้หยุดพูดเรื่องร้ายๆแบบนั้นได้แล้วพระเอกส่งเสียงชิบอกว่าอาเฉิงยังไม่เต็มใจเรียกตัวเองว่าพ่อด้วยซ้ำนางเอกเปลี่ยนเรื่องบอกจะไปเตรียมน้ำอาบให้แม่ทัพฉู่ที่แอบอยู่นานตอนนี้ออกมาน่าเครียดบอกว่ามีข่าวจากสายพระเอกก็เลยให้ไปคุยกันข้างนอกนางเอกเดินออกมาพอดีพอเห็นพระเอกไม่ยอมไปก็พูดว่าจะรอจนพระเอกกลับมาพระเอกถึงอมยิ้มแล้วเดินออกไปได้แม่พระเอกกับแม่ทัพชูแอบมาสอดแนมลูกกัวกงที่เพิ่งมีชายชุดดำเข้ามาหาท่าทางเหมือนจะมาดีลแบบต้องการเก็บพระเอกคนสนิทเตือนว่าไม่น่าไว้ใจแต่ลูกกัวกงตาวาวบอกศัตรูของศัตรูก็คือมิตรแม่ทัพชูที่แอบได้ยินอยากพุ่งเข้าไปแต่พระเอกห้ามไว้พอออกมาพระเอกเพิ่งรู้ว่าตัวเองทำถุงหอมหล่นก็เลยแอบกลับไปเก็บคนเดียวโอ้ยพ่อคุณอันตรายไปแต่ว่าได้ไงเนอะของแทนใจนางเอกนั่งอาบน้ำอยู่คิดถึงที่พระเอกพูดวันนี้และการที่พระเอกแอบออกไปคุยกับแม่ทัพชูข้างนอกก็หลับตาถอนหายใจคิดว่าการมาช่วยอย่างง่ายแต่การถอยอย่างปลอดภัยกลับยากยิ่งกว่าแล้วก็กลับมานั่งเศร้าคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรไปคิดว่าพระเอกต้องการให้นางรอที่จริงตอนนั้นพระเอกกลับมายืนแอบดูนางเอกอยู่แล้วพระเอกคิดถึงสมัยก่อนเคยบาดเจ็บหนักนางเอกก็เอาแต่ร้องไห้เอามือกดปากแผลไม่ให้เลือดไหลตอนนั้นพระเอกบอกว่าติดหนี้นางเอกไว้ที่ไม่สามารถอยู่เคียงข้างได้ทั้งที่เคยสัญญาว่าจะให้นางเป็นฮูหยินแม่ทัพนางเอกร้องไห้น่าสงสารมากพระเอกยังบอกนางเอกตอนนั้นว่าเรายังมีโอกาสอีกทีชาติหน้าแต่นางเอกก็ร้องไห้ไม่หยุดบอกวิธีช่วยชีวิตมาเดี๋ยวนี้ตอนนั้นพระเอกพูดกับนางว่าให้แต่งกับบัณฑิตไปดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนใจเพราะกลัวปกป้องนางเอกไม่ได้เพราะสู้ไม่เป็นเปลี่ยนเป็นบอกให้นางเอกไปแต่งกับขุนนางแล้วก็เปลี่ยนใจอีกเพราะเงินเดือนน้อยไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าซื้อแป้งให้นางได้โอ้ยพ่อคุณสุดท้ายก็บอกนางเอกว่าอย่าแต่งกับใครเลยนางเอกก็ร้องไห้พยักหน้ารับพระเอกเหมื่อคิดถึงตอนนั้นแล้วถามนางเอกขึ้นมาว่าจะเข้านอนก่อนตัวเองกลับมาหรอนางเอกก็เลยลุกมาหาบอกไม่คิดว่าพระเอกจะกลับมาคืนนี้ถามว่าพระเอกไปไหนมาพระเอกเอาถุงผ้ามาโยนคืนให้บอกว่าถุงผ้าเอาแต่หล่นอยู่ได้นางเอกก็เลยบอกว่าจะเย็บติดเข็มขัดให้พระเอกเดินมาจับมือมองหน้านางเอกใกล้ๆพูดเบาๆว่าต่อไปอย่าไปหลงรักผู้ชายคนไหนอีกก่อนจูบนางเอกแบบเบามากแค่แตะริมฝีปากนางเอกอึ้งเรียกชื่อพระเอกส่วนพระเอกก็จับผมนางเบาๆบอกอย่าไปร้องไห้ให้ผู้ชายคนไหนอีกแล้วเดินไปเลยที่จริงพระเอกคือบาดเจ็บหนักโดนธนูอาบยาพิษโชคดีที่แผลไม่ลึกสุดท้ายก็หอบร่างกลับมาให้แม่ทัพชูใส่ยาให้นางเอกคิดถึงคำที่พระเอกพูดตอนนั้นเต้กับผบ.เมืองก็แวะมาดูเห็นนางเอกนั่งดื่มคนเดียวเงียบๆเต้คิดว่านางเอกคงคิดถึงพี่สาวเพราะเดือนหน้าจะครบรอบวันตายของนางแล้วสายตาเหมือนเป็นห่วงแต่ที่จริงคือโกรธเพราะอยากรู้ว่าทำไมนางเอกถึงดูไม่มีความสุขขนาดนี้จะใช่พระเอกหรือเปล่าวันต่อมานางเอกเอาเข็มขัดที่เย็บถุงผ้ามาให้แล้วแต่โดนแม่ทัพฉู่ไล่ไปอ้อมๆพระเอกคิดถึงนางเอกแหละแต่สภาพป่วยมากไม่อยากให้นางเห็นพอนางเอกฝากของไว้แม่ทัพฉู่ก็สะบัดมือรับมาบอกว่าพระเอกยุ่งถ้าไม่มีธุระก็ไม่ต้องแวะมานางเอกเข้ามาเจอเต้กำลังสานโคมไฟให้พี่สาวนางเอกด้วยตัวเองทำเป็นใส่ใจแต่แกล้งทำให้นางเอกได้ยินว่าพี่สาวนางถูกพิษจนตายส่วนยาพิษก็มาจากทางใต้ทำให้นางเอกเข้าใจว่าอาจเป็นฝีมือพระเอกส่วนตัวเองแกล้งทำเป็นว่าเชื่อใจพระเอกสุดๆโอ๊ยหงุดหงิดน้องจะโดนปั่นหัวอีกไม่ได้นะลูกนางเอกเดินออกมาได้ยินพวกขันทีเมาส์กันเรื่องความโหดและวินัยทางทหารของกองทัพพระเอกเข้าอีกบอกว่าพระเอกบ้าอำนาจการที่พระเอกเข้ามาในวังก็ไม่ต่างกับการเชิญปีศาจเข้ามานางเอกนึกย้อนที่นางได้ยินเต้คุยกับผบ.เมืองว่าพระเอกเกลียดอาเฉิงยิ่งเต้ป่วยแบบนี้ควรยิ่งเพิ่มความระวังเต้ก็ยังเล่นละครเชื่อมั่นว่าพระเอกไม่ทำอะไรอาเฉิงแน่ๆคืนนั้นพระเอกถูกคนชุดดำล่อให้ตามไปตำหนักอาเฉิงพอดีกับที่นางเอกวิ่งไปดูแต่อาเฉิงไม่อยู่แล้วเหมือนโดนลักพาตัวไปโดนจัดฉากนางเอกคิดแล้วว่าพระเอกเป็นคนพาตัวอาเฉิงไปพระเอกพยายามปลอบใจว่าไม่น่าจะมีอันตรายแต่นางเอกถามว่าใครจะกล้าลักพาตัวอาเฉิงใต้จมูกพระเอกที่คุ้มกันแน่นหนาขนาดแมลงวันยังบินผ่านไม่ได้นางไม่กล้าสงสัยแต่ต้องการให้พระเอกมอบเหตุผลมาให้นางเดี๋ยวนี้ว่าอาเฉิงหายไปได้ยังไงพระเอกชักขึ้นบอกถึงตัวเองจะพาอาเฉิงไปแล้วนางเอกจะทำอะไรได้นางเอกช็อกไม่ตอบอะไรแล้วส่วนพระเอกก็เดินส่วนนางเอกออกไปเลยเข้าใจผิดกันแล้วว่ะที่จริงคืนนั้นอีเต้เป็นคนพาอาเฉิงมาเองจ้าให้แม่นมพาไปนอนที่อื่นก่อนแม่ทัพฉู่เข้ามารายงานว่าไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากมีรถขนอาหารออกไปพระเอกตาเข้มเลยว่าดึกป่านนี้ใครจะต้องการอาหารแล้วบอกให้จับตาดูตำหนักหานหนิงไว้พระเอกตามไปจนทันจนบังคับรถมาที่พาอาเฉิงออกมาจนได้แต่อาเฉิงหลับไม่รู้เรื่องปรากฏว่ามีพลธนูดักทำร้ายมากมายพระเอกเป็นคนอุ้มอาเฉิงออกมาแต่ก็โดนธนูปักท้องไปดอกนึงส่วนนางเอกก็ไม่กล้าแจ้งเต้เพราะกลัวเต้จะรับไม่ได้แล้วอาการป่วยจะยิ่งแย่ไปใหญ่คืนนั้นอาเฉิงตื่นแล้วนั่งดูพระเอกที่อาการไม่ค่อยดีเลยเล่านิทานให้พระเอกฟังทั้งที่พระเอกบอกว่าไม่เอา
อาเฉิงเล่านิทานดวงจันทร์กับดวงดาวที่เกิดจากเด็กชายเด็กหญิงที่เคยรักกันมากแต่แยกจากกันและเด็กชายก็หาทางกลับมาไม่ได้จนเด็กหญิงซึมเศร้าจนตายกลายเป็นดวงจันทร์ส่องทางให้เด็กชายแล้วตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็ไม่หลงทางอีกเลยเรื่องนี้นางเอกเป็นคนเล่าพระเอกก็บอกไม่ได้หลงทางซะหน่อยแค่พักเพราะเหนื่อยบอกให้อาเฉิงเงียบไม่งั้นจะโยนเข้าป่าเป็นอาหารหมาป่าซะแล้วยังสอนว่าอย่าร้องไห้ต่อไปถ้าคนรักหายตัวในป่าก็ค้นป่ามันซะเลยจนอาเฉิงน้อยถึงกับยกนิ้วให้แล้วก็คืนนั้นหลับไปในอ้อมแขนของพระเอกเลิกกลัวซะอย่างนั้นคือนางเอกเคยบอกอาเฉิงไว้ว่าพระเอกเป็นคนดีพระเอกเองก็เอ็นดูอาเฉิงอยู่นะเช้าวันรุ่งขึ้นเต้มาหาแกล้งถามนางเอกว่าคิดจะปิดตัวเองไปถึงไหนจนนางเอกโทษตัวเองเต้บอกว่าถ้ามีคนตั้งใจทำเรื่องนี้นางเอกจะป้องกันได้ยังไงพยายามจะโอบนางเอกบอกว่าหวังว่าเราจะช่วยเหลือกันเหมือนครอบครัวเดียวกันอย่าแบกภาระเอาไว้คนเดียวตอนนั้นพระเอกก็จูงอาเฉิงเข้ามาพอดีเหน็บทันทีว่าสองคนนี้รักกันเหลือเกินนางเอกเห็นอาเฉิงก็สะบัดมือเต้ทิ้งไปกอดอาเฉิงไว้พระเอกมองเต้เหยียดแต่ไม่พูดอะไรสุดท้ายก็ขอตัวจากไปบอกว่าปล่อยให้ครอบครัวอยู่กันสุขสันต์พร้อมหน้านางเอกอยากตามไปแต่เต้ขวางไว้บอกว่าอาเฉิงคงกลัวแล้วพระเอกได้แต่คิดในใจว่านางเอกไม่ใช่พระจันทร์ส่องทางให้อีกต่อไปส่วนนางเอกก็ขอโทษพระเอกอยู่ในใจพลางกอดอาเฉิงไปด้วยโถไอ้เต้มันร้ายสุดค่ะทุกคนตอนนั้นแม่ทัพฉู่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเต้ถึงยังให้คนคอยรักษาตำหนักสู้อย่างอยู่ได้พระเอกก็บอกไม่รู้เหมือนกันโว้ยแล้วสั่งให้ไปจับตาดูท่าทางเกรี้ยวกราดมากที่จริงพระเอกบาดเจ็บเพราะลูกธนูเพราะไปช่วยอาเฉิงผบ.เมืองมาบอกเต้เรื่องพระเอกให้คนล้อมตำหนักสู้อย่างแล้วก็บอกว่าพระเอกคงใกล้หมดความอดทนเหมือนเคยแล้วถามถึงแม่นมหลี่ที่ดูแลอาเฉิงเมื่อคืนวานผบ.เมืองก็บอกว่ากำจัดไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหชั่วแล้วผบ.เมืองก็ทำท่าอึดอัดออกปากถามว่าเต้ทำไปเพราะอะไรเต้ถามกลับว่าเคยรักใครสักคนไหมถ้ารักใครก็จะมีจุดอ่อนเหมือนธงที่แค่โดนลมพัดนิดเดียวก็ปลิวไปในอากาศไปที่ไหนก็ตามแต่ลมจะพัดไปผบ.เมืองยังงงถามว่าถ้างั้นไม่ใช่ว่าควรส่งเสริมพระเอกนางเอกหรอกหรอแต่เต้หันขวับเลยบอกว่านางเอกเป็นของตัวเองคนเดียวเท่านั้นพระเอกไม่คู่ควรกับความรักของนางหน้าตาโรคจิตมากวันต่อมานางเอกดูแลป้อนข้าวให้อาเฉิงบอกเป็นความผิดนางที่ทำให้อาเฉิงต้องทุกข์ทรมานอาเฉิงก็บอกไม่เป็นไรซะหน่อยเพราะพระเอกปกป้องตัวเองไว้คนร้ายยิงธนูมาเพียบเลยแต่พระเอกเอาตัวบังไว้จนบาดเจ็บนางเอกนาซีดเพิ่งรู้ว่าพระเอกบาดเจ็บจนอาเฉิงรีบบอกไม่ต้องเป็นห่วงอาเฉิงไม่เป็นไรแล้วแม่เขาห่วงอีกคนลูกนางเอกเลยถามว่าคืนนั้นใครเป็นคนพาอาเฉิงออกไปอาเฉิงก็บอกแม่นมหลี่นางเอกงงว่าเป็นไปได้ไงเพราะแม่นมหลี่คือคนเก่าคนแก่ของพี่สาวคิดได้แล้วว่าถ้างั้นวันที่เกิดเรื่องพระเอกคงโดนจัดฉากไม่งั้นคงไม่โผล่มาตำหนักสู้อย่างพอดีเวลาขนาดนั้นนางเอกพาอาเฉิงเข้านอนแล้วก็ลุกออกมาวันนั้นฝนตกนางเอกกางร่มตากฝนมาหาพระเอกคิดว่ากองทัพหนานเฉินเข้าเมืองหลวงมาปราบกบฏสยบความวุ่นวายแล้วปิดล้อมเมืองไม่แปลกที่จะมีข่าวลือเรื่องพระเอกคิดเป็นเต้คนต่อไปถ้างั้นคนที่น่าสงสัยว่าอยู่เบื้องหลังก็คือเต้แต่เหตุผลคืออะไรก่อนทำแบบเนี้ยไม่ช่วยให้กองทัพพระเอกออกจากเมืองหรือทำให้อำนาจของพระเอกอ่อนแอลงได้เลยนอกจากเหตุผลเดียวคือหาเรื่องให้พระเอกทำผิดกฎหมายเพื่อลงโทษนางเอกค่อยๆเดินกลางร่มเข้ามาแต่พระเอกยืนอยู่ข้างในไล่ส่งนางเอกไปบอกไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องมาเจอกันเพราะไม่ได้สนิทกันถึงขนาดจะมานั่งเปิดใจคุยกันได้โธ่นางเอกยังไม่ทันพูดอะไรซักคำแม่ทัพฉู่พยายามบอกว่าวันนี้พระเอกอารมณ์ไม่ดีให้นางเอกมาใหม่วันหลังนางเอกหันหลังจะกลับแต่จู่ๆพระเอกก็เปิดประตูมาดึงแขนนางเอกไว้พวกทหารเนี่ยพร้อมใจกันหันหลังกลับจ้าเป็นใจมากน่ารักสุดพระเอกถามว่านางเอกไม่มีความอดทนกับตัวเองสักนิดเลยหรือไงแล้วลากนางเอกเข้าไปในห้องถามว่ามาที่นี่เพื่อบังคับให้ยอมรับเรื่องที่ลักพาตัวอาเฉิงไปหรอนางเอกตาเศร้าถามว่าที่ได้รับบาดเจ็บหายหรือยังนางรู้เรื่องจากอาเฉิงแล้วเลยมาเยี่ยมแล้วก็ขอบคุณแทนอาเฉิงด้วยพระเอกแค่ยิ้มบอกนางคงไม่ได้มาเพราะเรื่องที่ตัวเองเจ็บนางเอกเลยก้าวมาบอกว่ามีเรื่องอยากจะขอคือถ้าพระเอกหายแล้วขอให้ยกทัพออกจากเมืองหลวงกลับชายแดนไปเพราะที่นี่ไม่มีภัยอะไรที่ต้องการพระเอกแล้วทำเอาพระเอกหน้าชาสงสารที่จริงนางเอกเป็นห่วงแต่ว่าได้แต่ใช้วิธีนี้ไล่พระเอกไปเพราะกลัวพระเอกจะมีอันตรายจนพระเอกถามว่านางเห็นตัวเองเป็นอะไรเรียกมาก็มาเรียกให้ไปก็ไปงั้นสิบอกคนอย่างตัวเองจะให้ภรร
ยาคนอื่นมาสั่งได้ง่ายๆหรอนางเอกเริ่มเสียงแข็งบอกถ้าไม่ยกทัพกลับแสดงว่าพระเอกเป็นแบบที่ชาวบ้านลือกันว่าพระเอกอยากฆ่าญาติทิ้งชิงบัลลังก์คราวนี้พระเอกโกรธจริงๆแล้วเดินเข้ามาถามว่าเห็นตัวเองเป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นเลยนางเอกไม่เคยเชื่อใจตัวเองเลยใช่ไหมถามว่าคิดจะใช้เรื่องลักพาตัวอาเฉิงช่วยเต้กำจัดตัวเองทิ้งละสินางเอกก็ยังพูดเรื่องข่าวลือเหมือนเดิมบอกว่าคำคนมันเป็นเรื่องน่ากลัวนางต้องป้องกันสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้พระเอกจับไหล่นางเอกมาจ้องตาถามว่าถ้าตัวเองทำเพื่ออำนาจและบัลลังก์จริงๆล่ะนางจะทำยังไงนางเอกก็สะบัดมือทิ้งบอกว่าถึงนางจะฆ่าคนไม่ได้เท่าพระเอกแต่ทำให้เลือดไหลนองได้เช่นกันถ้าไม่เชื่อก็ลองดูได้พูดจนพระเอกปรบมือบอกนางเอกพูดได้ดีมากตัวเองน่าจะคิดได้ว่าคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้แค่ไม่กี่วันแล้วจะนับประสาอะไรกับ5 ปีนางเอกก็ยังขยี้ว่าพระเอกก็เปลี่ยนไปนางก็เช่นกันพระเอกยิ้มเย็นว่าตัวเองไปก็ได้แต่ควรต้องได้รางวัลที่ควรจะได้สักก่อนสายตานี่เศร้ามากแต่นางเอกบอกว่านางคืนคำเพราะว่าพระเอกขี้ขลาดก่อนนางเคยให้โอกาสแล้วแต่พระเอกพลาดไปเองพระเอกยอมรับว่าตัวเองยังใจอ่อนยังรักคนคนเดิมแล้วก็ยอมถูกหลอกใช้โอ้ยสงสารแล้วถามนางเอกว่าจะให้โอกาสอีกครั้งได้ไหมจะได้จากไปอย่างไม่เสียใจและครั้งนี้จะไม่ใจอ่อนเด็ดขาดก่อนบังคับจูบจนโดนนางเอกผลักออกพระเอกเซแล้วเพราะว่าเจ็บแผลสุดท้ายก็ปล่อยให้นางเอกกลับไปซะบอกให้นางเอกใส่หัวไปก่อนจะเปลี่ยนใจโอ้ยปวดใจมากนางเอกก็พูดทั้งน้ำตาว่าขอให้พระเอกรักษาสัญญาพากองทัพกลับชายแดนไปจริงๆทิ้งพระเอกยืนขำทั้งที่ยังเลือดไหลโอ้ยเป็นเศร้าผบ.เมืองมารายงานเต้ว่ากองกำลังของพระเอกเลือกล้อมตำหนักสู้อย่างแล้วเลยมาหานางเอกซึ่งนางก็เหม่อจนรินชาล้นถ้วยเลยเต้แกล้งทำเหมือนห่วงถามถึงอาเฉิงนางเอกก็ตื่นตูมปกป้องอาเฉิงทันทีสายตานี่เปลี่ยนเลยบอกว่าเด็กก็ควรเติบโตอย่างไร้กังวลไม่ใช่เครื่องมือของผู้ใหญ่ในการแสวงหาอำนาจอีเต้ทำเนียนบอกให้นางเอกช่วยตามหาคนบงการเบื้องหลังนางเอกหันมาถามเลยว่าถ้าคนบงการมีทั้งตำแหน่งและอำนาจเต้จะตัดสินยังไงอีเต้รีพูดว่าไม่เชื่อหรอกว่าพระเอกจะเป็นคนทำพระเอกไม่มีทางชี้คมดาบใส่ญาติตัวเองพูดพลามากมายจนนางเอกบอกว่านางยังไม่ได้พูดเลยว่าสงสัยพระเอกทำไมเต้ต้องออกตัวปกป้องขนาดนั้นหรือว่าเต้มีอะไรปิดบังไว้กันแน่เต้รีบจับมือนางเอกถามว่านางหมายความว่ายังไงนางเอกก็สะบัดหลุดจ้องหน้าเต้บอกว่าไม่ควรลากอาเฉิงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เต้เริ่มขึ้นเสียงบอกว่าเชื้อสายราชวงศ์จะมาเทียบกับการชิงอำนาจได้ยังไงจนนางถามว่ายังจำคำสั่งเสียสุดท้ายของพี่สาวได้ไหมเต้สวนว่าตัวเองไม่มีทางทำร้ายอาเฉิงแน่แล้วถามกลับว่าถ้าไม่ใช่เพราะพี่สาวนางเอกจะยอมตัดขาดกับพระเอกเข้าวังมาไหมนางเคยเสียใจจนคิดอยากทิ้งทุกอย่างแล้วกลับไปอยู่ข้างกายพระเอกบ้างหรือเปล่าหน้าตาจิตสุดๆนางเอกเครียดแต่ก็ตอบว่าเรื่องของนางกับพระเอกเป็นอดีตไปแล้วตั้งแต่เข้าวังมาก็ให้ความสำคัญแค่เต้กับอาเฉิงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนางก็จะปกป้องทั้งคู่แต่เต้โกรธขึ้นเสียงว่าถ้างั้นนางก็ไม่ควรมาสงสัยเต้แกทำตัวเองทั้งนั้นนางเอกเลยเล่าว่าอาเฉิงจำได้ว่าเห็นแม่นมหลี่คืนที่เกิดเรื่องซึ่งแม่นมหลี่เป็นคนของเต้มันก็ทำหน้านิ่งบอกว่ามีคนเจอแม่นมหลี่โดนฆ่าตั้งแต่คืนนั้นแล้วคาดว่าแม่นมคงถูกพวกกบฏซื้อตัวทำให้พี่น้องแตกคอกันก็แถบไปเรื่อยนางเอกฟังแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเต้พูดมาเนี่ยมีคำโกหกอยู่มากมายแค่ไหนเต้พยายามชักแม่น้ำทั้ง5ให้นางเอกเชื่อตัวเองสักครั้งเพราะอยู่กันมา5 ปีดราม่าว่าถ้าพี่สาวนางยังอยู่วันนี้ก็คงไม่ต้องมาคุยกันเรื่องนี้หรอกแล้วเต้ก็กลับไปตบผบ.เมืองที่แท้เดิมแม่นมหลี่ต้องเอายาให้อาเฉิงกินแต่นางแอบเก็บไว้จนเสียเรื่องทำให้อาเฉิงจำได้อีเต้สั่งให้ผบ.เมืองพาอาเฉิงมากินข้าวด้วยกันส่วนนางเอกเริ่มคิดแล้วว่าอาเฉิงอยู่ในวังไม่ปลอดภัยไม่ว่าพระเอกหรือว่าเต้จะมีแผนอะไรนางเอกก็ควรคิดแผนไว้ล่วงหน้าเช่นกันนางเอกมาหาอาเฉิงแต่จื้อหลานบอกว่าเต้ให้คนมาพาตัวไปแล้วนางเอกน่าเครียดเพราะเป็นห่วงแล้วก็รีบตามไปพระเอกก็ได้ข่าวแล้วเหมือนกันสายตาเย็นชาใส่บอกแม่ทัพฉูว่าจะไปดูละครฉากนี้ซะหน่อยคิดในใจว่าถึงนางเอกจะมีแผนอะไรก็จะไม่ให้นางสมหวังนางเอกตามมาเจอเต้ที่ช่วยเช็ดปากให้อาเฉิงก็เป็นห่วงมากพยายามพาอาเฉิงกลับแต่เต้ทำเป็นพูดเหมือนใกล้ตายหวังว่าอาเฉิงจะขึ้นเป็นเต้แล้วมีพระเอกหนุนหลังนางเอกตาขวางบอกให้เลิกพูดกับอาเฉิงแบบนี้จนเกือบทะเลาะกันเต้กดดันจนนางเอกต้องให้อาเฉิงกินข้าวด้วยกันที่นี่สร้างภาพแฟมิลี่สุขสันต์แต่นางเอกคือหน้าตึงสุดๆพระเอกเดินตามมาดูก็จิกกัดทันทีว่าช่างเป็นการกินข้าวพร้อมหน้าครอบครัวที่ดูมีความสุขซะจริงเต้พยายามสร้างภาพครอบครัวแสนสุขแต่พระเอกไม่เล่นด้วยหันไปชวนอาเฉิงไปเล่นที่ค่ายทหารบอกว่าต้องลดน้ำหนักอาเฉิงก็อยากไปแต่เต้กีดกันพูดจาจิกกัดเน็บแนมตลอดถึงขนาดด่าพระเอกว่าพาอาเฉิงไปก็ไม่ต่างกับที่พวกเต้ใช้
ช้ลูกหลานไปปกครองดินแดนอื่นพระเอกไม่สนบอกถ้าไม่มีตัวเองอยู่ราชวงศ์นี้ก็คงล่มสลายไปด้วยเต้ไม่พูดก็ลืมไปแล้วนะเรื่องที่คนเมากันนอกวังเรื่องแย่งบัลลังก์งั้นเดี๋ยวตัวเองจะทำให้ข่าวลือกลายเป็นเรื่องจริงนางเอกตกใจวิ่งมาขวางถามว่าพระเอกจะทำอะไรกันแน่พระเอกก็ตอบเย็นชาว่าไม่ว่านางเอกจะทำอะไรจะไม่ยอมให้นางสมหวังแน่นอนแล้วพาอาเฉิงออกไปเลยนางเอกได้แต่ยืนอึ้งเต้ยังเข้ามาขยี้อีกว่านางเอกพอใจหรือยังกับสถานการณ์ตอนนี้ที่กับเต้นะระแวงไม่ไว้ใจแต่กลับปล่อยให้พระเอกพาตัวอาเฉิงไปได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอาเฉิงจะไปอธิบายกับพี่สาวยังไงฮะก่อนจะแกล้งทำเป็นถอนหายใจบอกว่ายังไงอาเฉิงก็เชื่อใจพระเอกขอแค่พระเอกไม่เอาเรื่องที่หงุดหงิดเราทั้งคู่ไปลงที่อาเฉิงก็พอนางเอกหันมามองหน้าเลยบอกนางเห็นด้วยแต่นางคิดว่าการถูกญาติสนิทหักหลังยังร้ายแรงมากกว่ากลัวว่าพระเอกจะทำร้ายอาเฉิงซะอีกจนเต้หันขวับมามองตาถลนพอนางเอกออกไปเต้ก็โกรธจนหน้าบิดเบี้ยวอาละวาดข้าวของพังเละเทะนางเอกเดินออกมาคิดถึงที่พระเอกพูดวันนี้ก็เครียดเพราะพี่น้องแตกกันแล้วจริงๆตอนนั้นพระเอกกำลังสอนอาเฉิงฝึกดาบเด็กน้อยเลือกดาบที่พระเอกทำเองด้วยนะเก่งมากนางเอกมาถึงก็ริบดาบคืนพระเอกไปเลยแล้วจะลากอาเฉิงกลับแต่พระเอกขวางไว้บอกอาเฉิงว่าถ้าอยากได้ดาบไม้ก็เอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนอาเฉิงรีบขอแม่เล่นกับท่านอาทันทีนางเอกยังดื้อจะกลับให้ได้จนพระเอกถามว่านี่เสร็จงานก็จะรื้อสะพานอีกแล้วสินางเอกอึ้งเพิ่งคิดได้ว่าที่แท้พระเอกตั้งใจพาอาเฉิงออกมาพระเอกเดินหันหลังแล้วแอบกระดิกมือเรียกอาเฉิงไปเล่นด้วยกันแล้วพระเอกก็สอนอาเฉิงสู้น้องก็น่ารักมากล้มยังไงก็ลุกมาสู้ใหม่เสมอตอนแรกนางเอกเป็นห่วงพระเอกก็ยังบอกว่าอย่าเป็นพ่อแม่รังแกฉันสิเวลามีคนมาชิงบัลลังก์คงไม่เห็นอาเฉิงเป็นเด็กแล้วอ่อนข้อให้หรอกอาเฉิงฉลาดมีการเรียกนางเอกเบี่ยงเบนความสนใจพระเอกแล้วต่อยไปที่ท้องที่พระเอกเจ็บอยู่จนชนะไปได้อุ๊ยฉลาดไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลเนาะแต่พระเอกก็ไม่เอาเรื่องเรียกแม่ทัพฉู่ให้พาอาเฉิงออกไปก่อนแหมนางเอกเข้ามาทำแผลให้เลยได้จับหน้าท้องขาวๆอีกแล้วค่ะใกล้ชิดมากพระเอกแอบมองหน้านางเอกไกลๆพูดลอยๆว่าเดี๋ยวนี้ไม่กลัวเลือดแล้วนะ8 ปีก่อนตอนทั้งคู่เจอกันครั้งแรกในป่าพระเอกโดนตามฆ่าแต่มาเจอนางเอกเข้าแล้วก็สลบจนได้นางเอกคอยดูแลทำแผลตอนนั้นนางเอกกล้ากลัวๆจนพระเอกขู่ว่าถ้าหนีจะตามฆ่าแต่พอเห็นนางเอกไว้ใจจริงๆแล้วก็แอบขำแล้วก็เริ่มประทับใจนางเอกนะมอมแมมยังไงก็ยังสวยตัดกลับมาปัจจุบันนางเอกถามพระเอกว่าบาดเจ็บแล้วยังทำตัวเป็นฮีโร่อีกทำไมพระเอกหัวเราะถามว่าเป็นห่วงหรอไม่ได้หวังว่าตัวเองจะตายไวหรอเตจะได้ยึดกำลังทหารกลับไปเองนางเอกฟังแล้วก็แกล้งมัดผ้าพันแผลซะแน่นจนพระเอกต้องร้องปากดีนักพอนางเอกจะไปพระเอกก็คว้าข้อมือไว้ถามว่าทำไมไม่ไว้ใจตัวเองบ้างแล้วนางเอกไม่ไว้ใจเต้แบบนี้บ้างไหมนางเอกหลบตาพยายามบอกว่าไม่เกี่ยวกับพระเอกเลยถามว่างั้นแผนที่นางวางไว้ไม่เกี่ยวกับตัวเองสักนิดเลยหรอนางเอกตอบว่านางแค่หวังให้อาเฉิงได้เติบโตอย่างมีความสุขไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรแบบนี้พระเอกจะสู้เพื่ออำนาจยังไงก็ได้ไม่เกี่ยวกับนางพระเอกจ้องตาถามว่าแล้วถ้าที่สู้ไม่ใช่แค่เพื่อบัลลังก์ล่ะอมยิ้มบอกตัวเองโลภมากอยากได้ทั้งบัลลังก์และสาวงามนางเอกเตือนว่าโลภมากระวังลาภหายพระเอกก็ยังบอกว่าพร้อมจะลองดูอ้อยพระเอกหล่อขนาดนี้เป็นฉันอดใจไม่ไหวไปนานแล้วว่ะอาเฉิงน้อยวิ่งมาขัดจังหวะจนพระเอกเซ็งอาเฉิงเป็นห่วงพระเอกแต่ก็อยากเล่นด้วยพระเอกเลยพาน้องไปเล่นหน้าตำหนักเล่นกันน่ารักยังกระ3 คนพ่อแม่ลูกแม่ทัพฉู่ที่ตอนแรกหน้าบูดก็ยังยิ้มกว้างมีเต้คนเดียวที่มายืนมองบอกผบ.เมืองว่าดูสิตัวเองเหมือนคนนอกขนาดไหนแล้วก็สั่งให้ไปทำงานให้อีกละอาเฉิงเล่นจนเหนื่อยเลยหลับไปคืนนั้นนางเอกคิดหนักเรื่องที่พระเอกพูดด้วยวันนี้แล้วก็บอกพระเอกว่าอาเฉิงตื่นแล้วจะพากลับตำหนักจนพระเอกถามว่าอาเฉิงกลับไปแล้วจะปลอดภัยกว่าอยู่กับตัวเองที่นี่หรอหรือเป็นเพราะนางเอกไม่ไว้ใจตัวเองกันแน่นางเอกเลยรู้ว่าที่จริงพระเอกรู้ความจริงหมดแล้วว่าเต้นั่นแหละอยู่เบื้องหลังที่อาเฉิงโดนลักพาตัวนางเอกน้ำตาคลอบอกว่านางแค่อยากให้พระเอกปลอดภัยเท่านั้นไม่อยากให้การไว้ใจของนางทำให้พระเอกต้องตายพระเอกเลยคว้านางเอกมากอดแน่นเลยบอกว่าให้ผลักตัวเองออกสิถ้านางเอกแน่จริงคราวนี้พระเอกจะไม่ยอมปล่อยอีกแล้วในที่สุดนางเอกก็ร้องไห้กอดพระเอกไว้เฮ้ยกว่าจะเข้าใจกัน
ลูกัวกงส่งจดหมายมาขอดีลกับพระเอกทั้งที่มีชื่อเสียงว่าเป็นพวกชอบฉวยโอกาสแม่ทัพฉู่เองก็ไม่ไว้ใจแต่ก็บอกว่าถ้าร่วมมือกันก็มีข้อได้เปรียบมากกว่าเพราะลูกัวกงมีทหารในมือเยอะมากแถมในจดหมายยังบอกว่าส่งหรูอี้ลูกสาวมาเป็นตัวประกันพิสูจน์ความจริงใจด้วยพระเอกสายตาแน่วแน่มากบอกว่าในเมื่อลูกัวกงจัดฉากมาแล้วเราก็ช่วยเล่นละครไปด้วยก็แล้วกันดูซิว่าจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังไหมตอนนั้นเองหรูอี้ก็ไปหาเต้นางกลับมาทวงแค้นที่ถูกทำให้อับอายขายหน้าเมื่อวันก่อนเต้อมยิ้มเดินเข้ามาเหมือนจะยอมรับนางแต่กลับแทงนางคามือทีเดียวโอ้โหเตะซ้ำด้วยนะโหดมากเพราะโมโหที่ชีกลั่นแกล้งนางเอกตั้งแต่คราวที่แล้วบอกว่านางเอกคือฮองเฮาของตัวเองคนเดียวเท่านั้นยังไม่พอยังให้ผบ.เมิงไปใส่ไฟกับลูกกัวกงว่าพระเอกเป็นคนฆ่าหรูอี้ซึ่งลูกกัวกงก็โกรธจัดกะจะตามมาจัดการพระเอกเพื่อทวงแค้นแม่ทัพฉู่มารายงานเรื่องที่หรูอี้ตายและผบ.เมิงออกไปพบลูกกัวกงแล้วไม่แน่ผบ.เมิงอาจทรยศเต้แล้วก่อกบฏแต่พระเอกบอกว่าแม่ทัพฉู่เด็กเกินสำหรับเรื่องนี้ผบ.เมิงมีชื่อเสียงว่าจงรักภักดีมากแล้วก็รับใช้เต้มาแล้วหลายรุ่นถ้าเต้ไม่สั่งผบ.เมิงไม่กล้าไปเจอลูกกัวกงตอนนี้หรอกทั้งหมดนี้เต้อยู่เบื้องหลังเพื่อบีบให้เราทำสงครามแม่ทัพฉู่สะเทือนใจเลยถามว่าพวกเราทำอะไรผิดปกป้องชายแดนมาตั้งหลายปีสังหารศัตรูไปตั้งมากมายทำเพื่อบ้านเมืองขนาดนี้ทำไมฮ่องเต้สุนัขยังอยากให้พวกเราไปตายอีกเนี่ยมันไร้เหตุผลที่สุดพระเอกเดินมาจับไหล่แม่ทัพฉู่บอกว่าเสร็จหนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเป็นเรื่องธรรมดาของโลกแต่พูดยังไงแม่ทัพฉู่ก็ไม่ยอมรับเพราะเสียใจถามพระเอกว่ายอมรับได้หรอในเมื่อพวกเราทำทุกอย่างแล้วทำไมยังต้องเชื่อฟังเต้แบบนั้นด้วยทำไมต้องแคร์ราชวงศ์พยายามบอกว่าให้พระเอกขึ้นครองบัลลังก์แทนยอมสละได้แม้ชีวิตแต่พระเอกคว้าคอเสื้อแม่ทัพฉู่มาสั่งให้หุบปากบอกว่าตั้งแต่วินาทีที่ถือดาบพระเอกก็สาบานไว้แล้วว่าจะไม่มีวันชี้ดาบมาที่แผ่นดินตัวเองพระเอกน้ำตาไหลสายตามุ่งมั่นขนลุกมากบอกว่าศึกครั้งนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และมันคือการต่อสู้ระหว่างเต้กับตัวเองไม่เกี่ยวกับนางเอกหรือใครทั้งนั้นหยิบตราคำสั่งทหารมายัดใส่มือแม่ทัพฉู่แล้วก็จับไว้แน่นเลยฝากฝังว่าให้ส่งอาเฉิงออกจากวังคืนนี้ให้ได้เพราะเลือดของสกุลอุ๋ยเหวินยังไหลอยู่ในตัวอาเฉิงโอ๊ยกลัวใจแม่ทัพฉู่มาหาจื้อหลานหอบเสื้อผ้าเข้าของมาให้แล้วก็พูดเหมือนพระเอกเป๊ะเรื่องเลือกคนแต่งงานด้วยจื้อหลานได้แต่อมยิ้มรับของไปแม่ทัพฉู่ยังบอกว่าถ้าไปถึงชายแดนใต้แล้วจะมีทหารไปรอรับหลังจบเรื่องแล้วจะตามไปรับนางจื้อหลานก็บอกว่าตกลงก่อนจะยิ้มจากไปคู่นี้ต้องได้คู่กันนะแม่ทัพฉู่หันหลังกลับมาก็เจอผบ.เมิงพาทหารออกมาสู้แล้วบอกว่ากองทัพนานเฉิงเป็นกบฏเจอใครให้ฆ่าทิ้งน้อยเก่งนักนะแกอะแล้วพวกทหารก็วิ่งถือดาบเข้าหาก่อนหน้านี้พระเอกเคยถามว่ากลัวบ้างไหมซึ่งตอนนั้นแม่ทัพฉู่บอกว่าไม่กลัวพระเอกก็สอนว่าวันหนึ่งที่มีคนอยากปกป้องแม่ทัพฉู่จะเข้าใจเองว่าความกลัวคืออะไรแม่ทัพฉู่นะเขาปิ๊งจือหลานมาตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่เจอกันแล้วแหละคืนนั้นจือหลานพาอาเฉิงออกจากวังไปเงียบๆเพราะนางเอกฝากฝังไว้ลูกัวกงพากองทัพมาสู้กับพระเอกแก้แค้นให้ลูกสาวพระเอกคือใส่ชุดออกรบสีขาวเท่สุดๆอีกแล้วจ้าแล้วก็สู้แบบ1 ต่อ 100ไม่แบบสะทกสะท้านใดๆสุดท้ายปาดคอลูกกัวกงตายคืนนั้นนางเอกมาหาเต้ในวังแล้วก็คุกเข่าคำนับขอให้เปิดประตูวังซึ่งมันแปลว่ายอมแพ้แต่นี่จะทำให้กองทัพนั้นเฉินนอกวังมีโอกาสได้พักแม่ทัพฉู่ไม่อยู่พวกทหารไม่มีสิทธิ์สับเปลี่ยนไม่ว่าจะแพ้หรือถอยอย่างน้อยพระเอกจะมีทางรอดแต่อีเต้ไม่ยอมนางเอกยังบอกว่าเต้ป่วยที่จริงนางมีสิทธิ์ว่าราชการแทนบอกว่าไม่ต้องห่วงอาเฉิงด้วยเพราะกองทัพหนานเฉินพาอาเฉิงออกนอกวังไปแล้วนางจะอยู่ข้างกายเต้เองหลังเปิดประตูเมืองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหใจเด็ดแต่อีเต้ยิ่งโกรธนางเอกร้องไห้บอกว่านางทั้งทรยศทั้งทำร้ายพระเอกลากพระเอกเข้ามาแต่นางไม่อาจปล่อยให้พระเอกไปตายได้พยายามบอกว่าพระเอกสามารถปกป้องบ้านเมืองได้นะนางรู้ดีว่าตั้งแต่เข้าวังมาเรื่องของนางกับพระเอกก็ไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้วในชาตินี้นางยอมใช้ชีวิตนี้ทดแทนต่อให้เต้ตายนางก็จะตายตามไปเป็นเพื่อนเรียกเต้เป็นพี่เขยขอร้องว่าให้ไว้ชีวิตพระเอกด้วยอยู่กันมาตั้งนานเต้เพิ่งเห็นนางเอกดื้อรั้นเป็นครั้งแรกเต้ช่วยพยุงนางเอกขึ้นมาบอกให้รอดื่มเหล้าด้วยกันจากนั้นเต้จะยอมเปิดประตูวางจนนางเอกดีใจแต่ที่จริงมันวางยาสลบบอกว่าถ้ารักพระเอกมากจริงๆควรฆ่าตัวเองซะแล้วนางเอกก็สลบไปเลยเต้นะกอดนางเอกแน่นด้วยความทนุถนอมโอ้ยไอโรคจิต
เต้พานางเอกมานอนพักแล้วก็ใส่ชุดสีดำเหมือนที่พระเอกชอบใส่ทั้งที่ปกติใส่แต่สีขาวทองแล้วมันก็จับมือนางเอกพูดว่าตอนที่พวกกบฏบุกวังที่นางเอกไม่หนีเพราะเชื่อมั่นว่าพระเอกต้องกลับมาช่วยแต่ครั้งนี้ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่นางต้องการหรอกแล้วก็จูบมือนางเอกเบาๆพอนางเอกตื่นมาเห็นเต้ยืนหันหลังก็นึกว่าเป็นพระเอกเต้หันมานางถึงกระตกใจปัดมือเต้ทิ้งตะโกนถามว่าเต้ทำแบบนี้ทำไมไปร่วมมือกับกบฏทำร้ายพระเอกทำไมทั้งที่พระเอกมาช่วยพวกเราทุกคนไว้แท้ๆถามว่าเต้บ้าไปแล้วหรอเต้ก็โกรธด่าว่าพระเอกเป็นน้องชายที่หวังทั้งบัลลังก์หวังทั้งผู้หญิงของตัวเองแล้วมันก็จับมือนางเอกรู้ว่าที่พระเอกมาช่วยปราบกบฏก็เพราะรักนางเอกมากรู้ว่านางเอกเอาตัวเองไปแลกจนนางเอกช็อกด่าว่าเต้บ้าไปแล้วมันก็ยังมโนขอโทษที่ปกป้องนางเอกไม่ได้แต่วันนี้ลูกกัวกงจะตัดหัวพระเอกแล้วเต้จะตัดพระเอกเป็นชิ้นๆเพื่อนางเอกให้เองนางเอกรีบบอกว่าพระเอกมาเพื่อบ้านเมืองไม่ใช่นางห้ามเต้ฆ่าพระเอกนะลูกกัวกงยิ่งไว้ใจไม่ได้ถ้าพระเอกเป็นอะไรไปบ้านเมืองต้องแย่แน่เต้ของขึ้นด่าว่าพระเอกมาแย่งนางเอกไปต่างหากแล้วบอกที่จริงตัวเองหลงรักนางเอกมาตั้งแต่เป็นราชทายาทแล้วแต่ไม่มีอำนาจเลยแต่งนางเอกที่เป็นลูกอนุไม่ได้ต้องแต่งพี่สาวนางแทนแต่ก็ยังไม่มากพอจะได้บัลลังก์คนที่เขาหาคือลูกกัวกงที่จะพานั่งบัลลังก์แต่ว่าต้องแต่งหรูอี้ลูกสาวเป็นฮองเฮาตอนนั้นคนของลูกกัวกงมาพร้อมยาพิษบอกว่าทุกอย่างนี้แลกมาเพื่ออำนาจแต่อีเต้ปฏิเสธบอกว่าภรรยาตัวเองคือคนที่รักและอยู่กันมานานไม่เห็นด้วยเด็ดขาดแต่มันก็รู้ว่าพี่สาวนางเอกแอบฟังอยู่และเพราะรักพี่สาวนางเลยยอมตายเต้มันยังมโนว่าตอบแทนนางอย่างดีด้วยการฝังให้แบบมีเกียรติเหมือนฮองเฮาจนโดนนางเอกตบหน้าบอกว่าพี่สาวนางทำทุกอย่างเพื่อเต้เพราะรักแต่เต้ก็เอาแต่ใช้ประโยชน์จากพี่สาวใช้ชีวิตนางเป็นบันไดสู่อำนาจด่าว่าเต้โรคจิตไปแล้วเต้บอกว่าสัญญา5 ปีตัวเองไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้นเพราะรู้ว่านางเอกรักพระเอกมากครบ5 ปีนางก็ต้องกลับไปหาพระเอกแน่มันก็เลยวางแผนทั้งหมดขึ้นมาเพราะรู้ว่าถ้ามีกบฏพระเอกต้องกลับมาช่วยแน่นอนโอ้โหไอ้ชั่วมันวางแผนกับลูกกัวกงจะเก็บพระเอกแล้วก็ยึดอำนาจทางการทหารคืนนี่ก็คือได้ทั้งอำนาจทำให้บัลลังก์มั่นคงแล้วก็ทำลายคนที่นางเอกรักได้ด้วยยิงปืนนัดเดียวได้นกไปเลย2 ตัวนางเอกด่าว่าเต้หน้าขยะแขยงที่ใช้ชีวิตประชาชนและทหารมากมายเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการมันก็ยังบอกมันทำทุกอย่างเพื่อนางเอกทำมือเปื้อนเลือดนางเอกก็ไม่ต่างบอกนางเอกคือคนที่ตัวเองรักเป็นฮองเฮาคนเดียวในใจห้ามนางเอกไปไหนทั้งนั้นจนนางเอกโมโหเอาปิ่นจี้คอตัวเองบอกว่ายอมตายดีกว่าอยู่กับเต้ก็ยังใจเย็นบอกว่านางไม่กลัวตายแต่ไม่กลัวพระเอกจะตายหรอจนนางเอกช็อกทิ้งปิ่นหลุดมือมาวิ่งเกาะแขนร้องไห้ขอร้องไม่ให้เต้ทำร้ายพระเอกมันก็เลยยิ่งปรี๊ดเพราะทำเพื่อนางเอกมาตลอด5 ปีให้ทุกสิ่งในโลกแต่นางเอกยังรักแต่พระเอกอยู่ได้จนสุดท้ายฟาดคอนางเอกสลบแล้วพาไปนอนทำท่าเหมือนจะลวนลามนางเอกด้วยบอกว่าให้ช่วยตัวเองอีกสักครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพระเอกสู้มาทั้งวันทั้งคืนแต่ยังยืนหยัดอยู่ได้อีเต้ก็เลยมายืนบนกำแพงเมืองเอาราชโองการมาอ่านเองว่าริบตำแหน่งกับอำนาจพระเอกคืนเพราะบุกมายึดวังหลวงสั่งให้คุกเข่ารับราชโองการแต่พระเอกหน้านิ่งมากที่จริงพระเอกออกรบกับลูกกัวกงจนเหนื่อยมากแล้วแต่ก็ไม่คิดหนีบอกว่าเต้รู้ดีอยู่แล้วว่าไม่ได้มาแย่งชิงบัลลังก์หรือคุมวังหลวงถ้าอยากได้ชีวิตตัวเองก็แค่ส่งยาพิษมาก็ได้แต่เต้เลือกใช้ทัพกบฏบุกเมืองอย่างไม่ลังเลเพื่อลากพระเอกเข้ามาในเกมนี้ทั้งยังบงการลูกกัวกงให้มาจัดการตัวเองเพราะไม่อยากมือเปื้อนเลือดอยากมีชื่อในประวัติศาสตร์ว่าเป็นเต้ที่ดีละสิก่อนถอนหายใจบอกว่ายุครุ่งเรืองของเต้มาถึงจุดจบแล้วเต้บอกว่าในเมื่อพระเอกรู้หมดแล้วว่าโดนจัดฉากถ้างั้นก็เล่นละครตามตัวเองต่อไปเถอะก่อนจะให้คนเข็นนางเอกที่ถูกมัดตรึงไม้เอาไว้ออกมาโอ้โหมันจะเลวไปได้ถึงไหนคะนอกจากนางเอกก็มีพลธนูเป็น10ที่มาล้อมพระเอกไว้พระเอกทิ้งดาบเดินไปหานางเอกแล้วหิมะก็ตกลงมานางเอกอมยิ้มตาเศร้าขอโทษที่ทำให้พระเอกลำบากอีกแล้วแต่พระเอกอมยิ้มรู้ดีว่าการที่จดหมายนางเอกไม่ถูกสกัดจนส่งมาถึงตัวเองก็คงมีจุดจบแบบนี้แต่พระเอกมาก็เพราะอยากเจอนางเอกเท่านั้นส่วนนางเอกก็แอบส่งสปายไปเช็คพระเอกมาตลอด5 ปีนางเอกแอบห่วงทุกครั้งที่พระเอกไปรบแต่ก็ดีใจที่รอดมาได้และกลายเป็นคนแบบที่เคยฝันไว้เป็นคนที่ปกป้องประชาชนและบ้านเมืองคนที่ทำให้นางอุ่นใจพระเอกนางเอกยิ้มให้กันเหมือนอยู่กันแค่2 คนในโลกนี้ที่ผ่านมานางเอกเขียนจดหมายให้พระเอกมากมายแต่สุดท้ายก็ไม่กล้าส่งถามว่าพระเอกไม่เคยถามบ้างเลยว่านางรักมากแค่ไหนพระเอกเอาแต่พูดแค่รู้ไหมว่ารักนางมากพระเอกอมยิ้มบอกว่าพูดตอนนี้ก็ยังไม่สายนะนางเอกยิ้มกว้างบอกว่าถึงพระเอกจะไม่เต็มใจแต่นางอยากแต่งงานกับพระเอกชาติหน้าพระเอกก็ตอบรับ
ส่วนอีเต้ทนฟังไม่ได้แล้วจ้าประกาศสั่งพลธนูขึ้นสายพระเอกถามว่านางกลัวไหมนางเอกอมยิ้มบอกว่ามีพระเอกอยู่ข้างกายนางไม่กลัวเลยพระเอกเอื้อมไปปิดตานางเอกเบาๆแล้วก็จูบนางช้าๆท่ามกลางหิมะตกหนักโอ้ยทั้งเศร้าทั้งซึ้งแล้วตอนนั้นเองพวกพลธนูก็ยิงพระเอกเละเทะในที่สุดพระเอกก็ล้มแน่นิ่งไปสายตาสุดท้ายก็คือมองนางเอกอย่างห่วงหาอะไรนางเอกคิดถึงอดีตทั้งหมดของทั้งคู่ที่ผ่านมาแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญอย่างเสียใจมีอีเต้มองแบบสะใจอยู่คนเดียวกลับมาในวังที่นางเอกรอดเพราะวันที่เต้ฟาดคอสลบคือจับนางใส่เสื้อเกราะอ่อนไว้ข้างในเต้มาหาถามว่านางเอกคิดได้แล้วหรอพระเอกตายแล้วทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วจะพานางเอกไปท่องโลกจะให้ทุกสิ่งที่ดีที่สุดในใต้ล่ามันคงกะว่าผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วนางเอกจะกลับมารักสินะเอาอะไรมาคิดแต่นางเอกบอกว่านางจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจะอยู่ข้างกายเต้เพราะเป็นคนเดียวที่นางพึ่งพาได้จนเต้ดีใจนางเอกหันมายิ้มให้พร้อมเล่า2 จอกอีเต้ระแวงแต่นางเอกบอกว่าดื่มแล้วให้ถือว่าเราเริ่มต้นใหม่หมดอีกครั้งนางเอกยิ้มแต่ตาแข็งมากอีเต้มันเคยพูดเองว่าถ้ารักพระเอกก็ควรฆ่ามันซะดังนั้นเล่านี้นางก็เลยใส่ยาพิษไว้หลังดื่มนางเอกเริ่มกระอักเลือดก่อนแต่นางก็หัวเราะทั้งน้ำตาพูดว่าพี่สาวนางก็คงทรมานแบบนี้สินะแล้วเต้ก็โดนยาพิษตามไปอีกคนนางเอกล้มลงแล้วก็ค่อยๆแน่นิ่งไปเต้ก็ล้มลงเช่นกันพยายามตะเกียกตะกายหยิบยาออกมาให้นางเอกเห็นภาพหลอนเห็นพระเอกมาหานางก็ยื่นมือมาคิดว่าถ้าย้อนเวลาไปได้นางจะอยู่กับพระเอกไม่ทรยศพระเอกอีกเลยส่วนเต้ก็เอื้อมมือมาแต่ไม่ถึงนางเอกสะดุดจนหมดลมไปอีกคนเอาตายกันหมดแล้วเรื่องก็จบลงตรงนี้แล้วก็มีตอนใหม่ตอนพิเศษเป็นพาร์ทอดีตแหละทุกคนโอ้ยนางเอกนะเคยถูกจับคลุมถุงชนแต่งงานกับพระเอกตั้งแต่8 ปีก่อนนางเอกนะไม่รู้จักพระเอกก็เลยแอบหนีออกมาแต่ดันมาเจอพระเอกที่ถูกนักฆ่าไล่ตามอยู่กลางป่านั่นคือการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่นางเอกไม่กล้าทำแผลให้ก็เจอพระเอกดุว่าถ้าหนีจะฆ่าทิ้งซะจนนางเอกยอมไว้ใจช่วยทำแผลให้แล้วก็บอกว่านางชื่อซูเหยียนตอนเช้าพระเอกตื่นมาเห็นนางเอกนั่งเล่นอยู่ริมน้ำนางเอกหันมาเห็นพระเอกก็ตกใจจนพระเอกช่วยรับไว้แหมแม่ทัพชูตามมาเจอพระเอกก็ไม่ให้แตะต้องแผลแล้วก็ยังไถของกินมาอีกตอนนั้นพระเอกไม่กลัวอะไรเลยรู้ว่าในวังกลัวตัวเองก็ยิ่งอยากลองกลับไปดูแต่พอพระเอกกลับมานางเอกก็หายไปแล้วโดนพวกโจรที่ตามหาเจ้าสาวให้หัวหน้าพาตัวไปนางเอกถูกพามาร้านน้ำชากลางทางที่พระเอกมาถึงก่อนแค่แป๊บเดียวพอเห็นหน้านางเอกก็พยายามส่งซิกให้พระเอกเต็มที่พอพระเอกไม่สนนางเอกเลยบอกอยากกินมันหวานจนพวกโจรโมโหแต่ก็ยังพยายามพานางเอกกลับไปพระเอกเลยลุกขึ้นมาเหมือนจะช่วยแต่ที่แท้ขอตามกลับค่ายโจรมาซะงั้นหัวหน้าโจรร่างยักษ์มาถึงจะพานางเอกออกไปเข้าหอน้องก็รีบพึ่งไปเกาะพระเอกกระซิบว่าถ้าเป็นอะไรไปจะลากพระเอกไปด้วยแต่สุดท้ายนางก็ถูกลากออกไปจนได้นางเอกก็เลยเล่นละครบอกว่าเป็นชู้กับพระเอกตบหัวหน้าโจรซะหน้าบวมจนพระเอกงงว่านางก็ตีคนเป็นด้วยพอแก๊งโจรมากันครบพระเอกก็ใช้กำลังฟาดทุกคนเละพานางเอกออกไปชิวๆโอ๊ยเก่งมากหล่อมากแล้วแม่ทัพชูกับทหารถึงได้ตามมาเก็บกวาดพระเอกยังไม่ยอมบอกว่าตัวเองคือหนานชวนอ๋องบอกแค่ให้นางเอกจำชื่อตัวเองหวี่หยวนคนที่ช่วยนางไว้แล้ววันหนึ่งจะกลับมาหานางเอกก็เลยเข้าใจไปว่าพระเอกเป็นลูกน้องของหนานชวนอ๋องส่วนพระเอกตอนเดินออกไปก็บอกแม่ทัพฉูว่าจะไม่แต่งกับคนอื่นที่พ่อหามาให้แล้วจะแต่งกับคนที่ตัวเองรักเท่านั้นชอบนางเอกไปแล้วแหละตอนนั้นซูหวานพี่สาวนางเอกกำลังทะเลาะกับพ่อว่าจะไม่พูดว่านางเอกหายไปไหนเพราะน้องถูกบังคับให้แต่งกับคนที่ไม่เคยเจอหน้าพ่อโมโหจนซูหวานอาการกำเริบอีเต้ที่ตอนนั้นเป็นรัชทายาททำเป็นเข้ามาปกป้องแต่พอพ่อเดินออกไปมันก็หันมาถามซูหวานว่านางเอกอยู่ไหนจนนางหัวเราะเยาะน้ำตาคลอบอกว่ารัชทายาทที่อำมหิตไร้หัวใจพอเป็นเรื่องนางเอกกลับใส่ใจขึ้นมาทันทีรัชทายาทหน้าเปลี่ยนเลือกเสแสร้งเดินหนีเหลือซูหวานสายตาแข็งกร้าวพูดกับตัวเองว่าจะไม่มีทางให้นางเอกมาแย่งชิงกับนางหรอกถ้านางเอกคิดหนีชีจะไม่ขวางแน่พ่อนางเอกอยากดองกับพระเอกทั้งที่ซูหวานก็แต่งให้รัชทายาทไปแล้วคนหนึ่งเพราะพระเอกมีกองกำลังที่แข็งแกร่งอยู่ในมือถึงแม้แทบจะไม่เคยเข้าเมืองหลวงและอดีตฮ่องเต้ป่วยหนักมีพระราชองค์การรับเรียกพระเอกเข้าวังพ่อคือกะแทงสองข้างไงเผื่อพระเอกได้เป็นเต้คนใหม่ขึ้นมาคืนนั้นซูหวานเข้าหารัชทายาทบนเตียงจนทั้งคู่มีค่ำคืนที่ลึกซึ้งด้วยกันรัชทายาทยังละเมอชื่อนางเอกกลางดึกซูหวานก็ยิ่งเสียใจ
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะลุ่มๆดอนๆซูหวันยังไอเป็นเลือดอยู่ตลอดรู้ว่านางไม่มีทางเข้าไปในหัวใจรัชทายาทได้ในที่สุดนางเอกก็กลับเมืองหลวงมาเยี่ยมซูหวันพี่สาวเพราะคิดถึงนางแต่ซูหวันเกาะแขนรัชทายาทแน่นมากหน้าตายิ้มแย้มแต่ในใจคิดว่าให้โอกาสนางเอกเลือกแล้วยังจะกลับมาทำไมอีกพระเอกเห็นฉากนี้เขาก็รู้แล้วว่านางเอกเป็นลูกคนรองสกุลซูเลยเดินมาดึงมือนางเอกอบไว้เบาๆบอกว่านี่คือคนที่ตัวเองจะแต่งงานด้วยนางเอกโวยจนโดนพี่สาวลากออกไปส่วนรัชทายาทก็ลากพระเอกออกไปเหมือนกันพระเอกเพิ่งจะขอถอนมันแล้วกลับมาขอนางแต่งใหม่รัชทายาทแกล้งทำเป็นเกลี้ยวกราดว่านี่คือลบหลู่ทั้งราชวงศ์ทั้งพ่อนางเอกแต่พระเอกชิวมากบอกก็ไม่รู้นี่นาว่าตอนแรกพ่อสั่งยังไงตัวเองก็จะแต่งกับนางเอกอยู่ดีบอกด้วยว่าจะไปคุยกับพ่อเองจนรัชทายาทโกรธมากส่วนซูหวานก็ถามนางเอกเหมือนกันว่าหนีงานแต่งแต่กลับมาสนิทกับพระเอกได้ไงนางเอกบอกว่านางไม่รู้นี่นาว่าพระเอกคือคนที่ต้องแต่งด้วยพอซูหวานถามว่ารักพระเอกหรือเปล่านางเอกก็แอบคิดถึงตอนเจอกันแล้วยิ้มกว้างบอกพี่สาวว่านางไม่ได้เกลียดหรอกนางรักพี่สาวมากกว่าก่อนจะกอดแน่นเลยบอกซูหวานว่าเราจะได้ไม่แยกจากกันต่อมาซูหวานได้ยินที่ลูกกัวกงส่งคนมาดีลเรื่องช่วยขึ้นนั่งบัลลังก์แลกกับการแต่งรูอี้มาเป็นฮองเฮาเอายาพิษมาให้แต่รัชทายาทปฏิเสธจนโดนข่มขู่ว่ารัชทายาทปกป้องใครไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าไม่มีลูกกัวกงคอยช่วยราชสำนักระส่ำระสายแต่รัชทายาทมันฉลาดเลยทำดีกับซูหวานเหมือนเอาใจใส่นางมากมายแต่กลับกำลังถูกบีบให้สละทหารและอาจถึงขั้นต้องยอมแพ้เพื่อสงบศึกซูหวานคิดถึงที่นางแต่งกับรัชทายาททั้งที่ไม่มีอำนาจแต่แรกเลยก็เพราะรักดังนั้นนางก็เลยยอมทำทุกอย่างบอกรัชทายาทว่าให้เชื่อใจนางเถอะแล้วเขียนจดหมายลาตายฝากฝังครั้งสุดท้ายไว้ให้นางเอกนางยิ้มทั้งน้ำตากลืนยาพิษเองเพราะรักของนางที่มีต่อรัชทายาทยิ่งใหญ่มากก่อนจะกินยาฆ่าตัวตายจนเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดสรุปว่าคือคนโรคจิต2คนคือต้นเหตุเรื่องราวจ้าเพลียใจเสียดายหลี่เฟยมากหล่อมากแต่ก็นะมีหนีแทบทุกเรื่องคือตายตลอดจบค่ะจบไปแบบนี้แหละจบแบบทุกคนตายหมดโอ๊ยเซ็ง